นับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งสำหรับถกไม่เถียงของเรานะครับที่คุณผู้ชมสามารถที่จะเปิดทีวีเปิดเสียงค้างไว้แล้วจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ทำได้ตามสะดวกนะครับขอให้หูฟังในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในรายการถกไม่เถียงใครที่ขับรถอยู่ก็เช่นเดียวกันนะฟังพอดแคสต์ของถกไม่เถียงไปอีก1 วันคุณผู้ชมครับเพราะข้อมูลที่เราจะมาพูดกันในวันนี้จะมาถกกันในวันนี้นะครับมันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์โลกในทางอ้อมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่มันมีทฤษฎีสมคบคิดอยู่ทฤษฎีหนึ่งคุณผู้ชมครับว่าการที่ประธานาธิบดีของสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ตัดสินใจโจมตีอิหร่านร่วมกับอิสราเอลไปโจมตีอิหร่านก็เพราะว่าต้องการที่จะกลบข่าวกลบไฟล์เอฟสตีนไฟล์ใช่หรือไม่คุณผู้ชมครับเอฟสตีนคือใครเจฟฟรีย์เอฟสตีนคือนักการเงินก่อนหน้านี้นะครับที่โด่งดังคุณผู้ชมครับแต่สุดท้ายก็จบชีวิตลงอยู่ในเรือนจำของสหรัฐอเมริกาในปี 2019 แต่เอฟสตีนไฟล์นี่คุณผู้ชมครับโลกต้องตะลึงเพราะว่าเมื่อปลายปีที่แล้วนะประมาณสักเดือนพฤศจิกายน 2568 ทางรัฐบาลสหรัฐก็ได้เปิดเผยข้อมูลที่ชวนตกตะลึงของ Epstein Files จากบรรดาเอกสารกว่า3 ล้านหน้าครับ3 ล้านหน้าภาพถ่ายอีกกว่าเกือบ 200,000 ภาพนะครับประมาณสัก 180,000 ภาพและยังมีคลิปวิดีโออีกกว่า 2,000 คลิปทำให้คนทั่วโลกให้ความสนใจกับข้อมูลเหล่านี้เป็นอย่างมากเพราะเอกสารเหล่านี้มันอัดแน่นไปด้วยความโหดร้ายทารุณเกินกว่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะจินตนาการได้และคาดการว่าอาจจะมีเหยื่อเป็นหลักร้อยหลักพันคนก็ว่าได้ทำไมถึงมีเหยื่อครับเพราะเขากระทำชำเราเด็กคนนี้แหละฮะเจฟฟรีย์ เอปสตีนตอนนี้ตายไปแล้วนะครับและยังมีเรื่องราวของการกินเนื้อมนุษย์อีกcannibalism จนไปถึงการบูชาซาตานและที่มันหนักไปกว่านั้นคุณผู้ชมครับมีรายชื่อจำนวนมากของบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลกมีอำนาจมี power ในอดีตเป็นคนที่มีชื่อเสียงที่ถูกอยู่ในเอกสาร3 ล้านก่อนหน้านี้แหละครับคุณผู้ชมยกตัวอย่างเช่นอดีตเจ้าชายแอนดรูว์บิลเกตส์ครับอีลอนมัสก์ไมเคิลแจ็กสันและแม้กระทั่งประธานาธิบดีของสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ครับและที่มันน่าตกใจไปอีกคุณผู้ชมครับมีรายชื่อของคนไทยหลุดเข้ามาด้วยนะครับก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่าไอ้สงครามจริงๆที่ผมพูดไปเนี่ยทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพื่อที่จะกลบข่าวอื้อฉาวของ Epstein Files ใช่หรือไม่คุณผู้ชมติดตามรายการของเราวันนี้ฟังจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่หรือจะดูหน้าจอก็ได้นะครับฟัง2 ท่านที่จะมาวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งเท่าที่จะลึกได้นะเพราะจริงๆมัน3 ล้านก่อนหน้านี่มันจะไปยังไงแต่หลักใหญ่ใจความถ้าคุณไม่เคยรู้จัก Epstein File มาก่อนวันนี้คุณจะได้เข้าใจถึงหัวข้อหลักๆสำคัญของไฟล์ Epstein File นี้และมันมีความสัมพันธ์อย่างไรกับการเมืองของสหรัฐด้วยกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะครับท่านแรกครับนักวิเคราะห์ข่าวอิสระนะครับคุณวาริน สัจเดลครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณทินครับส่วนขวามือของผมครับอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิชาการสื่อสารทางการเมืองนะครับอาจารย์วรนัยวณิชกะหรืออาจารย์โก้ครับสวัสดีครับอาจารย์โก้ครับผมโปรยมาอย่างนี้บอกว่าจะเจาะลึกไปทั้ง2 ท่านหัวเราะเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเยอะเหลือเกินข้อมูลมันจะลงลึกได้ขนาดไหนถ้าจะลงเรื่องจริงนี่พี่วารินต้องไปอ่านทั้ง3 ล้านหน้าเลยนะอเมริกายังอ่านไม่เสร็จเลยครับ อย่าว่าแต่พวกเราเลยจนถึงตอนนี้ถูกต้องไหมจนถึงตอนนี้เขาก็ยังอ่านกันไม่เสร็จคราวนี้เราปูเรื่องกันก่อนนะอาจารย์โก้พี่วารินครับเราปูเรื่องกันนิดนึงนะครับว่าจุดเริ่มต้นของเจฟฟรีย์ เอปสตีนเนี่ยเขาเริ่มต้นมาอย่างไงก่อนที่จะมาเป็นคนที่ทรงต้องใช้คำว่าก่อนหน้านี้เขาทรงอิทธิพลนะเพราะว่าคนที่เขารู้จักเนี่ยทรงอิทธิพลถูกต้องไหมครับเขาเป็นครูมาก่อนใช่ไหมพี่วารินคือจุดกำเนิดของเขาเลยเนี่ยก็คือเป็นชนชั้นกลางที่บรุกลินเกิดที่นั่นบ้านเกิดของเขานะครับแล้วคือเขาก็
น่าจะเป็นคนที่เก็บกดแล้วมีปมด้อยอะ ใช้คำนี้เลยเก็บกดแล้วมีปมด้อยเหรอ เท่าที่ฟังจากที่เพื่อนๆเขาพูดถึงเขาสมัยที่เขาเรียน อ่า แล้วก็เขาก็เคยพูดกับเพื่อนในห้องเรียนของเขานะครับว่าวันหนึ่งเขาจะต้องรวย คืออแสดงว่าต้องมีความเก็บกดหรือต้องมีปมแน่ๆถึงต้องอยากรวยมากๆ ถึงขั้นไม่จบการศึกษาด้วยซ้ำแล้วใช้วุฒิปลอม หรือไม่มีวุฒิเนี่ยเข้าไปสอนคณิตศาสตร์ที่ดัลตันแล้วนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เราจะเริ่มเห็นพฤติกรรมของเขาที่คบเด็ก เขาจะสนิทสนมกับนักเรียนหญิงเป็นพิเศษ อ๋อ แล้วก็เป็นนักเรียนที่รวย ฮะ ๆ เพื่อใช้เป็นทางลัดในการเข้าไปสู่งานต่อๆไปของเขา ดัลตันนี่เป็นโรงเรียนที่ต้องถือว่ามีชื่อเสียงในสหรัฐระดับหนึ่งนะ ก็เป็น high profile นะครับ เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง แล้วก็สำหรับน่าจะเป็นแบบกลุ่มเด็กรวยไปเรียน อ๋อ นะครับ พวก elite เหรอ อี พวก ลี เด็ ท กรวย แล้วเขาก็พรีเซนต์ตัวเองเก่งจนแบบครูใหญ่ในโรงเรียนก็แบบสามารถที่จะจ้างเขาเข้าไปทำงานสอนหนังสือได้โดยที่ไม่มีวุฒิและไม่จบการศึกษาด้วยซ้ำอะครับ แต่นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ นั่น ทำ คื ให้ อ เขา จุดเริ่มต้นที่เขาได้คลุกคลีกับคนในระดับสูง แล้วคิดดูสิครับว่าถึงแม้หลังจากผ่านไป 2 ปีไม่มีคุณสมบัติเพียงพอในการที่จะเป็นครูต่อไปได้ หรือว่าถูกจับได้ว่าไม่ได้มีวุฒิจริงเนี่ยนะครับเขายังอาศัยคอนเนคชันจากตรงนั้นเนี่ยไปได้งานที่แบร์สเติร์นอีก ซึ่งก็เป็นบริษัทที่อยู่ในธุรกิจการเงินนะครับนั่นก็เป็นจุดพลิกอีกจุดหนึ่งของเขาได้เหมือนกัน แสดงว่าอาจารย์ก็แสดงว่าตัวเจฟฟรีย์เองน่าจะต้องมีเสน่ห์อยู่บางอย่าง ที่เขาสามารถที่จะโน้มน้าวหรือว่า คือเรา จูงใจคน เราใช้คำว่าคอนแมนได้ไหม โอ้ อาจารย์ โห โก้ คอนแมนเลยเหรอ เพราะ อาจารย์ เพราะ ก็ ว่าเพราะว่าเขาโกหกแบบทุก เป็นคอนแมน เป็นคอนแมนสื่อตะวันอันนี้สื่อตะวันตกใช้คำว่าคอนแมนกับเขาอะครับอาจารย์โก้ต้องอธิบาย definition ของคอนแมนก่อนนะ คอนแมนก็มาจากคำว่า confidence man confidence ก็แปลว่ามีความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างสูงคอนแมนเอามาผสมกันก็คือคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างสูงเนี่ยจะสามารถที่จะหลอกลวงคนอื่นได้ และทีนี้ก็คือกลับไปที่คุณวารินพูดอ่ะเขามีความอยากจะรวย อันนี้อยากจะเจาะประเด็นนี้ มันคือ American Dream ความใฝ่ฝันของคนอเมริกันที่ทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากที่ไหนศาสนาอะไรผิวสีอะไร คุณมาอยู่ที่อเมริกานี่คุณสามารถที่จะไต่เต้าสังคมอาชีพจนร่ำรวยได้ เพราะฉะนั้นนี่คือ American Dream สำหรับทุกคนซึ่งเจฟฟรีย์ เอปสตีนก็คว้าอันนี้ขึ้นมา ซึ่งในตัวของมันเองมันไม่ได้ผิด มันจะผิดต่อเมื่อคุณใช้อะไรเพื่อที่จะทำให้ความใฝ่ฝันของคุณนั้นประสบความสำเร็จ แต่เอปสตีนเลือกที่จะใช้สิ่งที่มาล่อตัณหา ราคะของมนุษย์ เอาผู้หญิงมาล่อผู้ชาย เอาผู้ชายมาล่อผู้หญิงไม่ผิด แต่ถ้าไปหลอกลวงเขา และยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเขาอายุเยาว์วัยนั่นคือผิดมหันต์อย่างด้วย ครับ ซึ่งอันนี้เขาโดนข้อหาเรื่องของการค้ามนุษย์นะที่เขา ครับ ติดจริง ๆเขาเคยเข้าเรือนจำมาก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราจะไล่เรียงกันนะคุณผู้ชมครับ แต่ให้คุณผู้ชมเห็นภาพเนาะที่เราเห็น มาจากความอยากรวย นั่น ก่ คือ อน ตัวเขา ปมของเขา อ่า แล้วก็น่าจะเป็นปมที่คือที่ผมศึกษามาเนี่ยเขาไม่ได้พูดชัดๆนะครับว่าเขามีปมเรื่องของการไม่มีแฟนด้วยหรือเปล่าถึงต้องแบบว่าไปแบบหรือว่านั่นคือรสนิยมส่วนตัวของเขาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วที่เขาชอบคนที่แบบเด็กกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราไม่ทราบจุดโยงตรงนี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้เรื่องนี้มันกลายเป็นสิ่งที่เขาไปใช้ในการไต่เต้าเข้าไปในวงการเมื่อเขารวยขึ้นมา อ่าฮะ จนถึงขั้นที่ว่าขนาดคนที่เขาคบหาสมาคมอยู่ด้วยที่เป็น high profile ทั้งนั้นเลยเขาใช้คำว่า Epstein class แล้วเดี๋ยวนี้ตอนนี้ ครับอ๋อเหรอก ลุ่มคนนี้ Epstein class Epstein class อ๋อก็คืออยู่ในกลุ่ม คือกลุ่ม class กลุ่ม elite ที่แบบว่ามาพัวพันกับ Epstein เนี่ยนะครับกลุ่มนี้ที่แบบว่าใครก็ทำลายล้างไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเหมือนกับเอื้อกันเองเนี่ยนะครับอุ้มกันเองรู้ทั้งรู้ว่าเขามีพฤติกรรมที่แบบเนี้ยแต่มากลายเป็นโจ๊กกลายเป็นเรื่องตลกเอามาล้อเล่นน่ะว่าเขามีรสนิยมในการที่จะกินเด็กอะไรอย่างเงี้ยกินทั้งในสองความหมายนะครับคือกินทารกจริงๆกับกินเด็กก็คือมีเพศสัมพันธ์กับคนที่เป็นผู้เยาว์ กินทารกจริง ๆ นี่พูดไปเล่นนะคือมันมี คลิป สมมติ มันมีคลิปของผู้หญิงที่หนีออกมาได้จากเซน Little Saint James ไอแลนด์ของเขาเนี่ยเกาะหนีออกมาได้แล้วก็แบบตกใจอ่ะที่เห็นแบบกลุ่มคนเนี้คือกำลังกินทารกอ่ะ มันน่ากลัว เอางี้เดี๋ยวเราจะไล่ไอ้เกาะอันเนี้ยไอ้เกาะเดี๋ยวอาจารย์ Little Saint James เนี่ย Little Saint James เนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนี้ได้เนี่ยคือเขาบอกตรงนี้มันเป็นฮา
hideaway ที่ไปถึงยากถูกต้องไหมฮะแล้วเป็นพื้นที่ที่ไร้กฎหมายด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจใครจะทำอะไรก็แล้วแต่สามารถทำได้บนเกาะแห่งนี้เลยนะคุณผู้ชม แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนี้ได้เนี่ย คือเขาต้องมีเงินมหาศาลถึงซื้อเกาะนี้ได้ถูกไหม ถูกเพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วความทะเยอทะยานของคนมันไต่เต้าขึ้นมาถูกต้องไหมเขาก็จากคอนเน็กชันนู่นนี่นั่นนะผม fast forward นะครับ ครับ fast forward มาถึงว่าแต่การที่เขาจะเข้าถึงเด็กหรือการที่เขาจะค้าเด็กหรือเอาเด็กไปเส้นพวกคนที่มีอำนาจได้เนี่ยเขาทำคนเดียวไม่ได้นะ ต้องมีเน็ตเวิร์ก เขาต้องมีเน็ตเวิร์กและโดยเฉพาะเน็ตเวิร์กคนสำคัญของเขาก็คือกิเลนแม็กซ์เวลล์ ก่อนจะถึงตรงนั้นครับ คือพอจากโรงเรียนสอนหนังสือที่เป็นครูสอนคณิตศาสตร์ไปที่แบร์สเติร์นเขาก็เป็นที่เขาได้รู้จักกับพวกนักธุรกิจพันล้านถูกไหมครับ เพราะว่าเขาเป็นผู้ค้าหุ้นเป็นเทรดใช่ไหมครับ แล้วก็จากตรงนั้นเนี่ยก็ขนาดออกมาจากตรงนั้นเนี่ยเขาก็ยังอาศัยคอนเนคชันจากตรงนั้นเนี่ยรู้จักกับเลสลี่แว็กซ์เนอร์ซึ่งเป็นเจ้าของ Victoria's Secret ใช้ Victoria's Secret นั่นแหละเป็นอีกคนหนึ่งที่มาช่วยให้เขาได้ต่อยอดไปอีกขนาดแบบว่าถูกขับออกจากแบร์สเติร์นแล้วเนี่ยยังได้ต่อยอดอีกจนมีธุรกิจของตัวเอง แล้วกิเลนแม็กซ์เวลล์เนี่ยก็เข้ามาในลักษณะที่ว่ามาต่อยอดให้ในแง่ของวงเอลิทที่เข้ามาพัวพันในชีวิตของเขา กิเลนแม็กซ์เวลล์คือภรรยาใช่ไหมอาจารย์ เป็น business partner ก็ได้เป็น partner in crime ก็ได้ คือมันมองได้หลายรูปแบบแหละครับ แต่ก็คือว่าอย่างที่คุณวาริพูดอะมันจะต้องเป็นขบวนการ มันทำคนเดียวไม่ได้ ครับ แต่เอาจริงเหรอนะครับ เรื่องนี้ถ้าพูดจริง ๆ นะ มันไม่ใช่เรื่องแปลก การที่ชนชั้นนำกลุ่มหนึ่ง ที่มีความมั่งคั่ง มีอำนาจมหาศาล จะต้องการมีฮาเร็มของตน มันเป็นเรื่องที่อยู่ในประวัติศาสตร์ของโลกมนุษย์มาตั้งแต่โบราณกาลแล้ว มันมีขึ้นอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดศีลธรรม ผิดกฎหมาย ผิดจริยธรรม ผิดทุกสิ่งทุกอย่าง ครับ นอกจากเจฟฟรีย์ เอฟสตีนแล้วเราคุยกันเนี่ยรู้เปล่าว่าผมนึกถึงใคร ใครฮะ ฮาร์วีย์ ไวน์สตีน อ่า อ๋อโอ้คนนี้อีกคนนึงเลยนะ อีกคนหนึ่งซึ่งอยู่ในคุก แต่นี่เป็นฮอลลีวูดโปรดิวเซอร์ เป็น producer และก็ใช้มุกคล้ายๆกันเขาอาจจะไม่ได้เป็นขบวนการ แต่ใช้อำนาจที่ตนมีนั้น หลอกลวง หรือแม้กระทั่งบังคับจิตใจให้ดาราสาวๆนั้น สมยอม บางคนสมยอมก็ได้รับรางวัลถึงขนาดออสการ์ซึ่งตอนนี้เขาก็อยู่ในคุก เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเยอะมาก และที่เราสังเกตก็คือว่าสิ่งเหล่านี้พวกที่สามารถทำมาได้อย่างยาวนาน สามารถสร้างอาณาจักรของตนมาได้จากตรงนี้ก็คือพวกที่มีคอนเน็กชันสูงมาก ครับ รู้จักคนเยอะมาก โดยเฉพาะคนที่อยู่ในอำนาจเจฟฟรีย์ เอปสตีนใช่ไหมครับ จะว่าภรรยาหรือคู่หูคู่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็โอเคเป็นพาร์ทเนอร์ แต่คนที่เป็นใช้คำว่าลูกค้าแล้วกัน คือใคร เจ้าฟ้าชายแอนดรูว์บิลคลินตัน Bill โดนัลด์ Gates ทรัมป์ บิล เกตส์และคนหนึ่งที่ผมเสียดายมาก ๆ เสียดายจริง คือ นอร์ม ชอมสกี้รู้จักไหม โอ้รู้จักครับ Chomsky โอ้นักคิด นักคิดนักปรัชญา นักเขียนหัวกะทิระดับโลกไอ้สิ่งที่ผมมาวิจารณ์ในรายการของคุณเนี่ยหลายเรื่องผมอ่านมาจากหนังสือของเขา เรื่องทฤษฎีหลักคิดนะครับเขาเป็นคนที่แบบว่ามันสมองระดับโลกอย่างมาก แต่น่าเสียดายมาปรากฏ ก็คือ ในเอฟสตินฟาว แต่ สรุปจากคุณโก้นิดนึงนะครับ ก็คือความหื่นมันไม่ปราณีใครนะ ไม่ปราณีใครเลยครับ เดี๋ยวก่อนนะฮะไอ้ที่เราพูดกันอยู่ตอนนี้เนี่ยต้องมีหมายเหตุนิดนึงนะ อ่ะ ชื่อที่ปรากฏอยู่ใน Epstein Files เนี่ยเขาไม่ได้บอกนะว่าเขาเป็นคนผิด ไม่ได้มีการยืนยันนะ ถูกต้อง ว่าชื่อที่มันอยู่ใน Epstein Files อะ they're not เขาไม่ได้เป็น คือ ไม่ได้ guilty อะไรทั้ มัน งสิ้น เป็น นะ การเปิดเอกสารแบบอีเมล ใช่ คุยกัน ใช่ คืออาจจะมีชื่ออยู่แต่ว่า ใช่ อาจจะไม่ได้พัวพันหรือบางคน ใช่ อาจจะไปแค่เกาะ แต่ ใช่ เลือกเขาบอกว่าเลือกที่จะ turn blind eyes คือเลือกที่จะมองไม่เห็นว่ามีกิจกรรมอะไรที่ผิดปกติเกิดขึ้นอยู่หรือเปล่า บางคนแค่แวะไปกับ อ่า ครอบครัว ถูก รัฐมนตรีพาณิชย์ของทรัมป์ในปัจจุบันเนี่ยก็คือไปกับทั้งครอบครัวเลยนะฮะบินไปไปที่เกาะของเขาแล้วก็มีสายการบินส่วนตัวด้วยแล้วดูชื่อสิแบบโลลิต้าเอ็กซ์เพรส นี่มันอีกนิดนึงเนี่ยโลลิต้าโลลิต้าเอ็กซ์เพรสแล้วก็มีแบบบิลคลินตันก็ใช้บริการเยอะมาก บินไปนู่นไปนี่ไปนั่น ใช่ การที่มีชื่อปรากฏ ทรัมป์ก็เคยขึ้น ใช่ ชื่อสายการบินนี้ เพราะฉะนั้นผมต้องหมายเหตุตรงนี้ก่อนนะ Lolita ไม่ได้แปลว่าพอมีชื่อแล้วว่าเขาจะไปร่วมกระบวนการทำความผิด มันมีอยู่ 2 ประเด็น คือ ครับ ไม่มีใครผิดจนกระทั่งศาล ตัดสิน จะตัดสินว่าผิด ถูก และตอนนี้เราพูดตามข้อมูลที่มีใน Epstein File ถูก มีทั้ง Documents มีทั้งอีเมลต่างๆ นานา แต่นะครับก็จะเล่าให้ฟังแบบว่า ครับ ข้อถกเถียงในสังคมอเมริกัน เขาก็ถามกันว่าพวกที่ไปเนี่ยไปเกาะนั้นน่ะคุณไม่รู้ได้ยังไง
ไปทำอะไรก่อน ไปทำอะไรก่อน เขาเชิญ แล้วคุณไม่รู้ได้ยังไง มันมีอาจารย์ MIT บางคนไป อ่า คือเขาบอกว่าเจฟฟรีย์ เอปสตีนเนี่ยคอนเน t ชันเขามันแบบกว้างขวางมาก แล้ว เยอะ MIT กำลัง fundraising อยู่ต้องการระดมทุนก็เลยไปด้วยเหตุผลนั้น นี่เป็นข้ออันนี้นี่เป็นคำ มันก็เป็นไปได้ มันก็เป็นไปได้ ก็เหมือนนี่ ถูก ไง ไหมครับ เหมือนบิลเกตส์ที่ไป ก็เพราะว่า ไง เขาก็มีคนหนึ่งที่เป็นคนที่เขาใช้คำว่าเป็นเหมือนคู่รักของเขาเนี่ยที่อายุต่างกันมาก แต่เขาก็พามาจากยุโรปแล้วก็ออกเงินค่าเรียนให้ แล้วก็เนี่ยให้ได้ไปเรียนที่โคลอมเบียยูแล้วก็ให้เงินสนับสนุนมหาลัยอีกคือ มันก็เป็น มันมีหลายคนนะนอกเหนือจากนี้ยังมีริชาร์ดแบรนสันนะที่ มันคือ corruption รูปแบบหนึ่งอ่ะถูกไหมคือเขาเอาไปด้วยเหตุผลนี้ก็คือเขาเป็นวิสิตนะเขาเป็นแบบว่าเป็นเจ้าพ่อที่แบบ เจ้าพ่อการเงิน connect แล้วแบบ ทุกคนได้หมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สถาปนิกของเขาที่ไปออกแบบแล้วถอนตัวออกมาเนี่ยคือยังพูดเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่คนที่ไปเนี่ย จะไม่รู้ จะไม่เห็นอะไรที่มันผิดปกติ โอเค อยู่ที่ว่าคุณเลือกที่จะไม่มองมันหรือเปล่าเขาใช้คำแบบนี้เลย เพราะเขาถอนตัวออกมานะ สถาปนิกคนเนี้ยยกให้อีกตัวอย่างหนึ่ง เออ เปรียบเทียบ เออ แล้วก็ถ้าพูดออกไปก็ทุกคนก็จะได้เข้าใจว่าเรื่องแบบนี้มันมีเยอะมาก ยกตัวอย่างหนึ่งใช่ไหมอาจารย์โก้ เก็บความคิดนี้ไว้ โอเค คุณผู้ชมที่ฟังรายการอยู่ดูรายการอยู่ พักสักครู่สั้นๆเดี๋ยวกลับมา แล้วเดี๋ยวให้อาจารย์โก้วิเคราะห์แล้วอธิบายเพิ่มเติมว่าไอ้ ตัวอย่าง เกาะเนี่ยไอ้เกาะส่วนตัวของเขาเนี่ยมันมีความน่าพิศวงอย่างไร ครับ พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตาม ฟาร์มเฮาส์รอยัลเบรดสไลซ์หนา เนื้อนุ่ม หอม ที่สุดของฟาร์มเฮาส์ยกระดับความอร่อยง่ายๆ ได้ทุกวันฟาร์มเฮาส์รอยัลเบรด everyday bread ส่งตรงความสดชื่นถึงบ้านคุณกับมะยงชิดลูกใหญ่ คัดพิเศษจากสวน เนื้อฉ่ำ หวานอมเปรี้ยว เปลือกบาง สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ แชมป์เซียนขจัดคราบ ประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาด รีดง่าย ไร้กลิ่นอับ กลิ่นหอม ถนอมใยผ้า ไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่ 10 บาท หาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขา ส้มสายน้ำผึ้งจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ คัดเกรดคุณภาพ สดจากสวนถึงมือ เปลือกบางเนื้อแน่น หวานฉ่ำ วิตามินซีสูง สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือฉีกกรอบ อร่อย กับโรตีกรอบจิ๋วหอม หวานทานเพลิน แค่ฉีกซองก็พร้อมอร่อยแล้ว หวานกำลังพอดีคำเดียวไม่เคยพอ พิเศษสุดปกติถุงละ 49 บาท วันนี้ 3 ถุงเพียง 100 บาท ต้นตำรับจังหวัดสตูล อร่อยเพลิน แถมได้ช่วยชุมชน มีจำนวนจำกัด สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน สนับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทย ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ กลับมาต่อนะครับทกไม่ทิ้งในช่วงนี้นะครับ ยังอยู่กับอาจารย์โก้และคุณวารินนะฮะคุณผู้ชมกำลังไล่เรียงประเด็นของ Epstein Files กันอยู่นะคุณผู้ชมครับว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร และทำไมไฟล์นี้ถึงมีความสำคัญที่คนทั่วโลกให้ความสนใจนะครับ ก็หนึ่งในทฤษฎีนั้นก็คือว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โจมตี อิหร่านเพื่อที่จะกลบเรื่องราว ชื่อของเขาที่ปรากฏอยู่ในไฟล์ประมาณ 1,000 ครั้งนะฮะชื่อโดนัลด์ทรัมป์เขาปรากฏอยู่ในไฟล์ 1,000 ครั้ง ก็เลยมีความคิดว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าที่ทรัมป์โจมตีหนึ่งในทฤษฎีนะโจมตีอิหร่านเพื่อที่จะให้เรื่องนี้มันถูกลืมไป เพราะในนั้นน่ะมันโหดมากนะEpstein Fileเนี่ย3 ล้านกว่าไฟล์เนี่ยคุณผู้ชมครับ 3 ล้านกว่าไฟล์รูปภาพเนี่ยประมาณ 180,000 รูป วิดีโออีก 2,000 กว่าคลิปนะฮะแล้วมีเรื่องของกินมนุษย์ กินเนื้อมนุษย์ชำเราเด็กค้าเด็กโอ้มันโหดมากเลยนะฮะได้มีรูปคนดังหลายๆคนที่ไปคล่อมเด็กก็มีเวลาผมพูดถึงเด็กนี่คือไม่ใช่แบบเด็กอายุ 18-19 นะผมพูดถึงแบบเด็ก 13-14 ผู้เยาว์อะ ผู้เยาว์เลยอ่ะโอเค ต่ออาจารย์โก้บอกว่าพอดูคดีของเอฟสตีนเจฟฟรีย์ เอฟสตีนเนี่ยนึกถึงอีกคดีหนึ่งขึ้นมาจะยกตัวอย่างขึ้นมา เมื่อกี้คุณพูดถึงสมคบคิดขอแตะนิดนึง ที่อเมริกาเนี่ยกลุ่มที่ต่อต้านทรัมป์กับสงคราม เขาเรียกสงครามอันนี้ว่าชื่อจริงใช่ไหม Operation Epic Fury แต่เขาตั้งชื่อให้ Operation Epstein Fury Epstein Fury รัฐบาลทรัมป์เขาเรียกว่า The Epstein Empire
อ่ะ โอเค กลับมาตัวอย่าง โอเคโอเค ตัวอย่างที่พูดถึงก็คือ P Diddy หลายคนอาจจะรู้จักนะครับ P Diddy P Diddy ก็คือ ถ้าเป็ Puff Daddy นี่นะ Puff Daddy นี่แหละ Justin P Bieber Diddy ไงตกข่าวนั้นเหรอ ซึ่งก็เพิ่งเข้าคุกไปเหมือนกัน นี่ก็ขาปาร์ตี้จัดปาร์ตี้เหมือนกัน P Diddy Party you have never party until you party with P Diddy ที่มีบอดี้เบบี้ออยเต็ม Baby บ้านเลย Oil ใช่ไหม เต็มไปหมดเหล้าทุกชนิด ยาทุกขนาด และก็มีการมอมเมา มีการละเมิด มีการกระทำชำเรา ทั้งผู้ชาย ทั้งผู้หญิง ทั้งเยาว์วัย ทั้งไม่เยาว์วัย แต่ประเด็นที่คุณวารินพูดเมื่อกี้ก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นไวน์สตีนดิดดี้หรือเอฟสตีนเขากว้างขวางอย่างมาก รู้จักทุกคนในวงการของเขา เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่จะมีคนเคยไปที่เกาะ ไม่แปลกที่จะมีคนเคยไปที่ปาร์ตี้ ไม่แปลกที่จะมีคนรู้ว่าไวน์สตีนเป็นยังไง เพียงแต่ว่าเขาไม่พูดกัน เพราะว่าแต่ละคนณตอนนั้นเนี่ยอำนาจมันค้ำฟ้า ก็คือ คอนเน c ชันมันค้ำฟ้าทั้งเอฟสตีนทั้งดิตตี้ทั้งไวน์สตีนนะครับมันค้ำฟ้าไปหมดไม่มีใครกล้าแตะต้องจนกระทั่งเรื่องมันแตกขึ้นมาวันหนึ่ง พอเรื่องแตกมาคนก็เพิ่งที่จะกล้ามาพูดกันว่าอะไรเกิดขึ้น นี่ก็เคสของเอฟสตีนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอีกนั่นแหละ คนเหล่านี้เขาทำในสิ่งที่เขาทำมาได้ เพราะว่าอำนาจมันค้ำฟ้าคอนเน c ชันมันค้ำฟ้า คือพูดไปไกลถึงว่า ยังไง มันมีทฤษฎีหนึ่ง ครั อบ ธิบายเลยนะครับว่าคือชนชั้นอีลิทที่เขาเรียกกันว่า Epstein Class ตรงนี้เนี่ยที่เป็นคนที่พัวพันอยู่ในวงของ Epstein เนี่ยคืออุ้มกันและกันอ่ะมันเป็นพฤติกรรมของคนที่ อ๋อ โอเคมี คือ รสนิยม ถึง เดียว แม้ กั จะ นความคิด ถึง เดียวกัน แม้จะคนละประเทศ คนละการเมือง คนละอุดมการณ์คนละเรจิมแต่ว่าคือเขาเป็นกลุ่มที่เป็นผู้นำโลกในแง่ของความรวย ขออนุญาตใช้คำที่คนไทยอาจจะคุ้นเคย ระบบอุปถัมภ์ ระบบอุปถัมภ์ ใช่ครับ แต่ว่าคือกลุ่มเหล่านี้คือเขาอุ้มซึ่งกันและกันไง เพื่อนร่วมรุ่น ด้วยทุนนะ นี่พูดถึงด้วยทุนนี่ ครั เป็ บ นเหตุผลที่ทำให้เขาเนี่ยยังสามารถทำมาจนถึงบั้นปลายของชีวิตได้ แม้แต่การติดคุกครั้งแรกเนี่ยก็ยังเป็นเคสที่แบบเบามากกับความผิดที่เขาทำนะครับด้วยการที่แบบว่ามีคอนเน็ชันได้ทนายที่ดี จนกระทั่งเข้าครั้งที่2เนี่ยที่บอกว่าเสียชีวิตในคุกเนี่ยเพราะว่ามันก็มีคนวิเคราะห์ว่าเขากำลังขู่ที่จะเปิดเผยรายชื่อออกมาทั้งหมดก่อนที่จะมี Epstein Files Epstein Files คือเอกสารของ Epstein ถูกไหมครับ แล้วมันก็นำไปสู่ทฤษฎีอีกทฤษฎีหนึ่งได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาเป็นสายลับหรือเปล่าให้กับใคร เพราะว่าในรีสอร์ทของเขาในเกาะของเขาเนี่ย Little St. James เนี่ยมันมีกล้องอยู่ทุกจุดเลยนะครับแม้แต่ในห้องทำงานของเขาคือมันชัดเจนมากก็เหมือนจะเก็บภาพเหล่านี้ไว้เพื่อที่จะ blackmail คนเหล่านี้ในอนาคตหรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้ นั่นหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นสายลับของรัสเซียหรือมอสซาดของอิสราเอลอันนี้เราก็ไม่ทราบนี่คือที่เขาวิเคราะห์กันว่าตกลงแล้วเขาเป็นสายลับหรือเปล่านำมาสู่การที่คุณบอกว่าชื่อของทรัมป์เนี่ยถูกลบออกไป เดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียด ปรากฏ เพิ่มเติมใช่ ใครลบ แล้วคนที่ลบเนี่ยคือกำข้อมูลนี้ของทรัมป์อยู่หรือเปล่า แล้วเหมือนกับว่าทรัมป์เนี่ยเลยถูกจับเป็นตัวประกันในการที่ต้องทำสงครามในครั้งนี้ อันนี้เราคิดได้เราโยงได้ไหมว่าอิสราเอลหรือเปล่ามอสซาดหรือเปล่าที่เป็นคนลบชื่อของทรัมป์ให้แต่มีข้อมูลอยู่แล้วถูกไหมครับ ที่เตรียมจะเปิด เพราะฉะนั้น ถ้าเกิด อย่า ทรัมป์ ฮือ ไม่ถ้าเกิดไม่ทรัมป์ไม่ทำตามเนทันยาฮูเนี่ยนี่คือหนึ่งทฤษฎี นี่คือหนึ่งที่เราวิเคราะห์ได้ที่เราวิเคราะห์แบบนี้ได้ถ้าเกิดว่าเพราะว่าคนอเมริกันไม่เข้าใจว่าสงครามครั้งนี้คืออิหร่านเป็นภัยคุกคามเฉพาะหน้ายังไง ใช่ไหมว่า เป็น imminent threat ตรงไหน อันนี้น่าคิด นี่คือมาก้าหรือมิก้ากันแน่ นี่คือ make America great again หรือว่า make Israel great again กันแน่ คือสังเกต ทำสงครามให้ใครใช่ไหมครับคือข้อสงสัยอันนี้มันเป็นเพราะว่าคนอย่างโดนัลด์ทรัมป์เขาเคยก้มหัวให้ใคร เขาเคยยอมใคร เขาเคยให้ใครจูงจมูกแต่จนถึงทุกวันนี้แล้วมันยังไม่มีอะไรชัดเจนออกมาว่าเขาทำสงครามอันนี้เพื่ออะไร เราก็อาจจะพูดเพื่อน้ำมันนู่นนี่นั่นโอเคมันเป็นเหตุผลที่ธรรมดาอยู่แล้ว แต่ทุกคนก็เข้าใจดีว่าจะทำกับอิหร่านเหมือนทำกับเวเนซุเอลาหรือแม้กระทั่งอิรักเองมันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉะนั้นทำไปทำไมเพราะฉะนั้นทุกนิ้วก็ชี้ไปที่เนทันยาฮูเนทันยาฮูเขามีศักยภาพความสามารถหรืออะไรที่สามารถชวนทรัมป์มาทำสงครามกับอิหร่านได้ใช่ไหมฮะหลายคนก็พูดว่าโอเคกลุ่มล็อบบี้อิสราเอลก็มีเหตุผลใช่ไหมครับ
ยุทธศาสตร์ภูมิรัฐศาสตร์ของสหรัฐเองก็มีเหตุผล ครับ แต่อีกอันหนึ่งที่เป็นสมคบคิดก็คืออเนทันยาฮูมีฟาวล์ มีฟาวล์อยู่ใน อยู่ใน มื มื อ อ เน้นอีกทีนะครับทฤษฎีสมคบ สม คิด คบคิดครับนี่เรา เราไม่ได้ยืนยันนะ นี่เราวิเคราะห์ครับเราคิดได้ไงถูกไหมครับกับสองเราก็ทราบกันดีว่าเนทันยาฮูชื่อเล่นคือบีบีเนี่ยนะครับเขาเป็น Family Friend ของทรัมป์อ่ะเจเรดคูชเนอร์เป็นลูกเขยของทรัมป์เป็นสามีของอีวานกาทรัมป์ซึ่งก็เป็นยิว เป็นยิว แล้วก็มีธุรกิจอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมชาวยิวที่เข้าไปกินพื้นที่ในฉนวนกาซาแล้วมันก็ชวนให้คิดได้ต่อไหมครับ ตอนที่เขาเปิดตัว Board of Peace ก็เจเรดคูชเนอร์ก็อยู่ในคณะกรรมการชุดนี้ด้วย ที่ต้องบริจาค1,000 แล้ว ล้าน ที่มองว่า เหรียญนะ จะไปทำเป็นริเวียร่าคือมันมองเป็นโปรเจกต์ real estate ได้เลยนะฮะ โดยที่ผมก็เห็นด้วยกับนายกสเปนที่แบบ คุณไม่เอาปาเลสไตน์มาอยู่ใน conversation เนี่ยมันจะเกิด peace ได้ยังไง อันนั้นข้อหนึ่งละถูกไหมครับ หรือหลายประเทศก็พอทำสงครามก็ถอนตัวแล้วอินโดก็ไม่ให้ละ1,000 ล้าน เพราะคุณไม่ได้ไปช่วยชาวปาเลสไตน์จริงๆ Board of 1,000 ล้าน Peace เหรียญสหรัฐคือ 30,000 กว่าล้านบาทนะ ในการเข้าไปเป็น Board of Peace อันนั้นเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คิดได้แบบนี้คือในเซนยาฮูก็พูดมาตลอดอิสราเอลพูดมาตลอดว่ามีคนวิเคราะห์ว่าอิสราเอลเนี่ยพยายามกับหลายประธานาธิบดีละให้จัดการกับอิหร่าน แต่ไม่มีใครทำ แต่ทรัมป์เนี่ยมันเป็นเพราะว่า Family Bonding ด้วยหรือเปล่า หรือว่าเขามองว่าเขาจะไปลงทุนในกาซาคือเขามองแบบนักธุรกิจว่านี่คือนิสัยของทรัมป์ถูกไหมครับถึงแม้เนทันยาฮูจะออกมาปฏิเสธก็ตามว่าโอ๊ยใครจะไปสั่งทรัมป์ได้ แต่คือเขาอวยทรัมป์อ่ะคุณต้องดูก่อนหน้านี้สิครับที่เขาไปอเมริกา แล้วก็ไปหรือที่ทรัมป์ไปที่อิสราเอลแล้วก็ไปชมเขาในสภาว่าไม่เคยมีประธานาธิบดีสหรัฐคนไหนที่ดีเท่าทรัมป์มาก่อนคือทรัมป์มันบ้ายออะครับ แล้วที่สำคัญ ทรัม ขอ ป์ อนุ ก็ ญาต บ้ายอ ที่สำคัญ ครับ อาจาร ใค ย์โก้ รอวยทรัมป์คือทรัมป์ก็ด้วยถูกไหมฮะถึงขั้นบีบี้ ครับ แบบเขียนจดหมายเสนอชื่อทรัมป์รับรางวัลโนเบลสันติภาพอ่ะ อวยกันสุดฤทธิ์อาจารย์โก้เสริมหน่อย ที่สำคัญก็คือว่าทรัมป์พูดมาตลอดเวลาแล้วว่าเขาจะไม่ทำสงคราม ใช่ไหม และเฉพาะเจาะจงเลยเขาจะไม่ทำสงครามกับอิหร่าน และเขาเคยด่าฮิลลารีคลินตันหลายครั้งแล้ว เพราะฮิลลารีคลินตันเคยพูดเหมือนว่าสักวันหนึ่งจะต้องมีสงครามกับอิหร่าน อิหร่านใช่เพราะฉะนั้นจุดยืนเขาชัดเจนตลอด ไม่ทำสงครามบนโลกใบนี้ ไม่ทำสงคราม คนถึงเรียกเขาถล่มทลาย กับอิหร่าน นี่คืออเมริกา first อเมริกา first อุดมการณ์ของเขาก็คืออย่าไปยุ่งกับโลก เลิกการเป็นผู้นำเสรี เลิกการเป็นตำรวจโลก กลับเข้ามาอเมริกา first จัดภาษีไปทั่วโลก เอาเงินเข้ามา เอาบริษัทอเมริกันกลับเข้ามา เอาทหารอเมริกันกลับเข้ามาจากเนโตเขาถึงพยายามถอนใช่ไหมฮะเอาเงินอเมริกากลับเข้ามาเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นจึงต้องเพิ่มงบdefense ของตัวเอง ดึงกลับเข้ามาหมดอเมริกา first make America great again นี่คือคำมั่นสัญญาที่โดนัลด์ทรัมป์ให้กับประชาชนชาวอเมริกันชนะเข้ามาถล่มทลายผ่านไป 2 ปีอ้าวมึงทำสงครามกับอิหร่าน คิดได้ไหมว่ามันมีอะไร มีอะไร มีอะไรใช่ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตพักครับผมต้องพักแล้วมีอะไรหรือเปล่าคุณผู้ชม มี ช่วงหน้ากลับมาติดตามมีคนที่บอกมีอาจารย์โก้ก็บอกว่ามี เพราะฉะนั้นช่วงหน้าอย่าพลาดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเจาะลึกเรื่องของเกาะนิดนึงนะไอ้เกาะ ได้ Little เดี๋ยว Saint จะ James พากลับไปที่ เดี๋ยวพาไปที่เกาะนะฮะคุณผู้ชมครับ พักสักครู่ช่วงหน้าครับ ฉลองครบรอบ 5 ปี ถกไม่เถียง แฟนรายการตัวจริง ห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียม คุ้มสุดๆ เพียง 799 บาท คุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอ้วยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวน เอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมา สแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย ช้าหมดอดแน่นอน น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว Yummy ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ
ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุด เธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ ดูนิทานย้อนหลัง อ่านอีบุ๊กสนุกๆ ทำตารางเรียนออนไลน์ฟรี ค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ terodigital.com/kids สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหานคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด กลับมากันต่อนะครับผู้ชมยังอยู่กับคุณวารินและก็อาจารย์โก้นะครับเราจะไม่มีวันรู้หรอกว่าสุดท้ายสุดเนี่ยเขาตัดสินใจหมายถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับไปตัดสินใจถล่มอิหร่านเพราะอะไรแต่ทฤษฎีสมคบคิดต่างๆเราสามารถคิดได้นะอาจารย์โก้ ครับ คุณวารินถูกต้องไหมครับ ครับ ก็หนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเนตันยาฮูสามารถที่จะควบคุมเขาเพราะเขาถือเอฟสตีนไฟล์ในมือหรือเปล่า ข้อมูลความลับ หรือเปล่า แล้วพอพูดถึงว่าทำเพื่อกลบเกลื่อนข่าวเอฟสตีนเนี่ยมันก็มีผลแล้วก็มีคนไปเก็บรวบรวมสถิติมาจริง ๆ นะครับว่า Google Search หรือการ Search ในโลกออนไลน์เนี่ยเรื่อง FC เนี่ยหายไปเลยอ่ะหลังจากที่เริ่มสงครามเมื่อ 28 กุมภาพันธ์กับอิหร่าน น่า คือมันก็ได้ผลในเชิงที่ว่าทรัมป์ก็ไม่ต้องตอบคำถาม เพราะว่าทรัมป์นี่จะดูหงุดหงิดมากทุกครั้งที่สื่อก็จะถามเรื่องเอฟสตีนตลอดเขาก็จะคุมอารมณ์ไม่อยู่ ก็ไม่รู้นะว่ามีอะไรเกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอพากลับไปที่เกาะนิดนึงเพราะนี่เป็นเกาะที่เป็น เกาะสวรรค์หาดสวรรค์ เกาะ Little Saint James นะฮะข้อมูลสั้นๆนิดเดียวครับเป็นเกาะขนาดเล็กในหมู่เกาะ Virgin Islands เนี่ยคุณผู้ชมนี่ที่ตั้งอยู่กลางทะเลแคริบเบียนนะห่างไกลจากแผ่นดินอเมริกาประมาณ 2,000 กิโลเมตรนะครับหากนั่งเครื่องบินจากแถบ West Coast ก็คือฝั่งตะวันตกนะฮะคุณผู้ชมใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ฮะ 8-9 ชั่วโมง8 ถึง 12 ชั่วโมงแล้วนะฮะเขาบอกอย่างนี้นะบินมาทางนี้นะครับในบรรดาเอกสารจำนวนมหาศาลที่ถูกเปิดเผยออกมาสิ่งที่ยืนยันได้แน่ชัดก็คือว่าเกาะเนี่ย Little Saint James เป็นศูนย์กลางเครือข่ายแสวงหาประโยชน์ทางเพศจากเด็กและเยาวชนหญิงที่ทำกันอย่างมีระบบมีสถาปัตยกรรมที่น่าขนลุกมากมายเช่นห้องหมอฟันซึ่งมีเก้าอี้หมอฟันตั้งอยู่กลางห้องและมีหน้ากากรูปใบหน้าผู้ชาย12ภาพแขวนอยู่บนผนังโดยรอบราวกับชายนะฮะผิวโทนสีส้มเบิกตาโพลงกำลังจ้องมองกิจกรรมอะไรที่เกิดขึ้นที่บนเก้าอี้เนี่ยฮะหมอฟันตรงนี้นี่น่ากลัวป่ะคุณผู้ชมดูสิฮะหรือมีข่าวเรื่องของพิธีกรรมประหลาดที่ถูกทำขึ้นบนเกาะแห่งนี้คุณผู้ชมครับมีเอกสารในไฟล์เอฟสตีนก็คือเอฟสตีนไฟล์เปิดเผยออกมาว่าเป็นเมลการให้สัมภาษณ์ของเหยื่อคนหนึ่งของเอฟสตีนในเมลระบุว่าเขาเล่าว่าเขาอยู่บนเรือเห็นชายผิวดำมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงบนเรือและชายคนนั้นตกเป็นเหยื่อของพิธีกรรมบูชายันโดยการถูกตัดเท้าออกนอกจากนี้นะครับบนเรือยาทหรือยอทนะฮะคนไทยเรียกอย่างนี้เขาได้เห็นทารกถูกชำแหละลำไส้ถูกควักออกมาและมีคนกินอุจจาระจากลำไส้เหล่านั้นนอกจากนี้เขาหมายถึงคนที่เล่านะครับยังถูกข่มขืนโดยจอร์จบุชที่1ด้วยจอร์จบุชคือใครประธานาธิบดีคนที่ 41 ของสหรัฐอเมริกาเป็นพ่อของจอร์จ W. บุชจอร์จบุชผู้พ่อกับจอร์จบุชผู้ลูกนะ2ท่านใช่ไหมครับอาจารย์โก้เกาะLittle Saint Jamesยังไงฮะคือมหาโหดขนาดนั้นเลยเหรอคือเกาะนี้จะว่าเป็นเกาะสวรรค์หรือเกาะนรกก็ได้ถ้าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องจริงมันสวรรค์ในแง่คือมันสวยหรูมากคฤหาสน์วิลล่ามีที่จอดเฮลิคอปเตอร์มีที่จอดเรือยาทมีทุกสิ่งทุกอย่างเปรียบเสมือน6 ดาว 7 ดาวอะไรก็ว่าได้แต่ก็มีที่นอนสำหรับหมอฟันใช่ไหมฮะมีทำไมมีเพื่ออะไรคืออยากจะอธิบายว่าสิ่งเหล่านี้คือมันดูเหมือนเหลือเชื่อและถามตรงๆนะผมก็ยังไม่เชื่อแต่ทำไมคนในชาติตะวันตกคนในอเมริกาเชื่อเยอะมากทำไมเรื่องนี้ไปจนถึงมีฟาวออกมามีการตรวจสอบ FBI จะมีเข้าสภาต่างๆนานาก็เพราะว่าสังคมตะวันตกเขายังมีความเชื่อว่าบนโลกใบนี้มันมีลัทธิบูชาซาตานเขามีความเชื่อตรงนี้จริงๆและพวกลัทธิเหล่านี้มันจะทำสิ่งเหล่านี้แหละก็คือไม่ว่าจะกินทารกไม่ว่าจะตัดแข้งตัดขาคนไม่ว่าจะมีเพศสัมพันธ์กับ
คนที่เยาว์วัยหรือแม้กระทั่งสัตว์ต่างๆ เขาเชื่อพวกที่เคร่งศาสนานะครับ เขาเชื่อว่าสิ่งนี้มันมีอยู่จริง เพราะฉะนั้นพอเรื่องนี้ออกไปเนี่ยมันก็มีคนรอที่จะเชื่ออย่างมากมาย ครับ แต่อีกนั่นแหละจริงไม่จริงขนาดไหนเราไม่สามารถที่จะพูดได้ แล้วสื่อในอิหร่านเองที่นำเสนอข่าวของตะวันตกเนี่ยก็จะนำเสนอเรื่องนี้เยอะมาก ครับ นะครับว่ามีลัทธินี้จริง แล้วก็เป็นลัทธิที่เขาไม่เห็นด้วยอยู่แล้วแน่นอนมันคือ polar opposite มันคือตรงกันข้ามกับความเชื่อในโลกมุสลิม รวมไปถึงเวลาประท้วงถ้าเกิดคุณทินสังเกตภาพประท้วงจากอิหร่านดีๆเนี่ยจะมีการแบบเผาซาตานก็มี ครับ คือสื่ออิหร่านเนี่ยจะนำเสนอเรื่องนี้เนี่ยเยอะมากแต่บ้านเราเนี่ยเราส่วนใหญ่เอาข่าวต่างประเทศมาจากสื่อตะวันตกเป็นหลักใช่ไหมครับก็อาจจะตกข่าวนี้ไป แต่เขานำเสนอเรื่องนี้จริงๆแสดงว่ามันก็ชวนให้คิดได้ว่ามันอาจจะมีอยู่จริง แล้วสถาปนิกที่ออกแบบคฤหาสน์ต่างๆ บนเกาะ Little Saint James เนี่ยคือคุณทินคุณโก้เกาะอะบ้านพักควรจะเป็นยังไงอะมันควรจะโปร่งมองเห็นทะเลสวยงามชายหาดที่เขาบอกไม่ให้เครื่องบินไม่ให้เรือลำไหนเข้ามาเลยนี่คือบอก this is my pool นะเอฟสตีนบอกว่านี่คือสระว่ายน้ำหน้าบ้านของฉันคือไม่ให้ใครเข้ามาใกล้เลยเนี่ยบ้านพักควรจะเป็นยังไงก็ควรจะเป็นอะไรที่มองเห็นวิวสวยงามไหมแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ทึบหน้าต่างปิดหมด เขาต้องการเป็นส่วนตัวไง อัพโมกันนั่นไงมันก็เลยชวนให้คิดได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างถูกไหมครับ โอ้โหโหดมาก สวรรค์ เลยอะ สำหรับคนที่ไปเยือนแต่ว่าผู้ที่ถูกล่อไปเนี่ยคือนรกฮะ คุณวานเป็นอาจารย์โก้เท่ากับว่าเกาะนี้จริง ๆ คือมันไร้กฎหมายเลยหรือเปล่าคือเขาควบคุมได้หมดทุกอย่างนะมันเป็นเกาะส่วนตัวที่คนอาจจะเข้าไปไม่ถึง มันเป็น ป เกาะที่เขาซื้อส่วนตัวฮะตอนที่ซื้อมีอยู่แค่หลังเดียวของเขาแล้วจากนั้นพอที่เขารวยขึ้นมันก็ค่อยๆ ขยาย แล้วก็ทำเป็นเหมือนกับเอาไว้รอเอนเตอร์เทนแขก VIP ของเขา อย่างที่อาจารย์โก้พูดว่าตรงนี้อาจจะเป็นเกาะนรก ไม่ใช่เกาะสวรรค์ด้วยนะถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมดูสินี่เป็นภาพบางส่วนบางช่วงบางตอนของเกาะแห่งเนี้ยแล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นที่นี่นะอาจารย์โก้หลายคนไปที่นี่ ตามข่าว ตาม ตาม ข่าว ข่าวก็คือทุกคนก็ถูกบินมาไว้ที่นี่ แล้วก็อะไรเกิดขึ้นที่นี่ก็ตาม คนที่มี เรารู้จาก ชื่อเสียง ข่าว เขาก็จะไปหาเหยื่อที่ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กที่เป็นผู้เยาว์เนี่ยก็คือเอาเงินไปล่อนั่นแหละพูดง่าย ก็คือกิเลนแม็กซ์เวลล์ เออ ทำหน้าที่นั้น ใช่ ก็คือจะเป็นพาร์ทเนอร์หรือบิสเนสพาร์ทเนอร์ของ ครับ เขาเป็นคนจัดการใช่ไหมฮะเรื่องของการหาเด็กเรื่องของการไปหลอกล่อเด็กก็คือภรรยา คือถ้ามันแต่ส่วนใหญ่มันจะที่มันเป็นเคสขึ้นมาเนี่ยเพราะมันบังเอิญว่าไปเจอเคสของผู้เยาว์ไงถูกไหมครับไมเนอร์คือเด็กอะอายุไม่ถึง 18 13 14 หรือเด็กกว่านั้นก็มีภาพที่ออกมา มันเริ่มจากเจ้าชายแอนดรูมั้งอดีตเจ้าชายแอนดรูที่ภาพเริ่มหลุดออกมา โอเค แล้วก็ อย่างนี้นะ ปฏิเสธว่านั่นเป็นการโฟโต้ช็อปแต่เอาเข้าจริงๆแล้วมันคือภาพจริง เพราะเหยื่อยังมีชีวิตอยู่ เดี๋ยวเราจะไล่ ครับ ข้อมูลรายชื่อผู้ทรงอิทธิพลระดับโลกนะฮะบางรายชื่อนะฮะคุณผู้ชมครับ แต่เอาประเด็นเรื่องของเกาะเมื่อสักครู่นี้เขาเรียกขนานนามว่าเป็นเกาะใคร่เด็กละ Pedophile Island พีโดฟาว Pedophile Island เลยนะ เป็นเกาะส่วนตัวนะแล้ว CNN รายงานว่าเหยื่อรายหนึ่งให้กันกับ FBI บอกว่าเอฟสตีนต้องการสร้างฮาเลมบนเกาะแห่งนี้ เพื่อที่จะกักขังหญิงสาวหลายคนไว้ด้วยกันนี่มันโหดมากนะแล้วแต่อาจารย์โก้บอกว่ามันก็มีบนโลกใบนี้เป็นอย่างนี้ ในประวัติศาสตร์มนุษย์มีตลอดไม่ว่าจะเป็นฮาเร็มของสุลต่านขององค์จักรพรรดิขององค์กษัตริย์ไหนๆก็แล้วแต่ ฮะ ก็จะข้างในฮาเร็มก็จะมีทุกเพศทุกวัย อันนี้เป็นเรื่องที่จะไม่อยากจะพูดว่าธรรมดา มันไม่ควรจะธรรมดา แต่ในข้อเท็จจริงก็คือว่าในประวัติศาสตร์ของอารยธรรมมนุษย์มัน ครั มี บ มาตลอดเวลา ฮะ เพราะฉะนั้นแปลกไหมที่มีในสมัยปัจจุบัน มันไม่แปลกที่จะมีในสมัยปัจจุบัน นี่คือ unfortunate reality ครับโอเค คุณผู้ชมฮะนิดนึงฮะผมย้อนไปที่คดี fast forward ต่อนะครับ คดีในปี 2005 ถึง 2008 นะครับตำรวจจับกลุ่มนะเอฟสตีนได้แต่มีการปล่อยไปก็คือเมื่อปี 2005 นะครับ ผู้ปกครองเด็กหญิงสาววัย 14 ปีคนหนึ่งในรัฐฟลอริดาเข้าไปแจ้งความกับตำรวจว่าเอฟสตีนเนี่ยลวนลามลูกสาวของพวกเขาภายในบ้านของเอฟสตีนที่ชายหาดพาล์มบีชนี่ที่ฟลอริดานะครับตำรวจก็ได้เข้าไปค้นบ้านหลังดังกล่าวแล้วไปพบนะภาพถ่ายของเด็กสาวจำนวนมากนี่ฮะซ่อนอยู่ในบ้านหลังนั้นนี่ครับเป็นภาพเอฟสตีนคู่กับสาวๆนี่เราเบลอหน้าสาวๆแต่ตำรวจก็ปล่อยตัวเอฟสตีนไปในที่สุด แล้วก็มีข้อแบบอะไรนะ slap on the wrist อะแบบ ข้อกล่าวหาเบามาก เพื่อปล่อยไปนั่น ล่อลวงซื้อประเวณีซื้อล่อลวงใช้บริการโสเภณี แล้วก็อีกอันหนึงก็เป็นคดีของเด็กมีอยู่แค่ 2 เคส ซึ่งปล่อย แล้วเข้าไปติดคุก 13 เดือน ซึ่งติดคุกแบบสบายมาก แล้วก็ออกมาเร็วมาก ก็ทุกคนก็เลยคิดว่าเป็นเพราะว่าเขามีอิทธิพลแล้วก็มีคนช่วยเหลือ นั่นแหละฮะคุณผู้ชม จนมากระทั่งในปี 2019 เ
ติดคุกอีกครั้งหนึ่งและไม่ได้ออกมาเลย เพราะว่าเสียชีวิต การตายของเอฟสตีนก็เกิดทฤษฎีขึ้นมาอีก ว่าเอฟสตีนตายในคุกเพราะอะไรทั้งที่คุกนี่ก็มีการเฝ้าระวังเรื่องของการฆ่าตัวตายเพราะก่อนหน้านี้มีข่าวก่อนที่เขาจะตายจริงนะมีข่าวว่าเขาพยายามฆ่าตัวตายแล้วรอบนึงแต่ถูกช่วยเอาไว้ได้ แต่หลังจากนั้นไม่นานสักอาทิตย์2 อาทิตย์ตายจริง แต่มันมีเงื่อนงำให้กับการตายของ เจฟฟรีย์ เอสตีนเดี๋ยวผมขออนุญาตให้คุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ไปที่ออนไลน์ของเรานะครับเทโรดิจิทัลใน YouTube Facebook ถกไม่เถียง และเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงรายชื่อผู้ทรงอิทธิพลระดับโลก ที่อยู่ในไฟล์นี้บางรายชื่อ และที่สำคัญมีชื่อคนไทยอยู่ในนี้ด้วยนะฮะเจอกันในออนไลน์อาจารย์โก้ครับขอบคุณครับ ครับผม ในทีวีนะฮะ ขอบคุณครับ เจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับเลือกสิ่งที่ใช่ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้น ต่อนะครับรายการถกไปถึงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับเปิดฟังพอดแคสต์ กับคุณวาริน สัจเดลนะฮะแล้วก็อาจารย์วรนัยวณิชกะนะฮะอาจารย์โก้นะครับคุณผู้ชมพูดคุยกันต่อเนื่องเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Epstein File ซึ่งเราหยิบยกประเด็นนี้มาพูดเพราะว่าเราเคยพูดในประเด็นนี้ในรายการถกไม่เถียงอยู่ 2-3 ครั้งว่ามันมีทฤษฎีสมคบคิดเนาะโดยผมก็ถามอาจารย์โก้วันนั้นนั่นแหละที่อาจารย์มารายการให้มันเป็นไปได้ไหมที่สงครามที่อิสราเอลกับสหรัฐอเมริการ่วมกันโจมตีอิหร่านเนี่ยเปิดฉากวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วทำให้ทั่วโลกตอนนี้ปั่นป่วนเหลือเกินเนี่ยมันเกิดจากการที่โดนัลด์ทรัมป์ต้องการที่จะเบี่ยงเบนประเด็นของ Epstein File ซึ่งมันร้อนแรงมีคนสื่อถามทุกวันให้ตกลงมันเกี่ยวข้องอะไรกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพราะว่ามีการเอ่ยถึงชื่อของทรัมป์อยู่ในไฟล์ Epstein เนี่ยมีประมาณสัก3 ล้านไฟล์นะครับคุณผู้ชมครับมีชื่อโดนัลด์ทรัมป์ปรากฏขึ้นมาประมาณสัก1,000 กว่าครั้ง แล้วภาพก็หลุดทั่วเน็ตนะ ใช่ฮะ อาจารย์โก้ก็เห็นเนี่ย เขาก็เลยคิดว่าตกลงมันเกี่ยวข้องยังไง ครับ พยายามที่จะบี้ก็เลยแบบสุดท้ายโอเค ก็เบี่ยงเบนประเด็นโดยการโจมตีอีกทฤษฎีหนึ่งที่คุณวารินพูดมาแล้วอาจารย์โก้ก็ขยายเพิ่มเติมก็คือว่ามันเป็นไปได้ไหมที่เบนจามินเนตันยาฮูของอิสราเอลเนี่ยถือความลับบางอย่างเกี่ยวกับโดนัลด์ทรัมป์แล้วเอาตรงเนี้ยมาเป็นตัวขู่ว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่ร่วมโจมตีอิหร่านเพราะว่าอิสราเอลต้องการที่จะโจมตีอิหร่านมาตั้งนานแล้วหรืออาจจะไม่ได้กุมความลับก็ได้ หรืออาจจะเป็นแค่โอกาสที่ทรัมป์มองเห็นในการที่จะเข้าไปได้น้ำมันของอิหร่านหรือเข้าไปหรือก่อนหน้านี้คือเข้าไปลงทุนโครงการอสังหาในกาซาที่จะทำเป็นริเวียร่าของตอนออกกลาง ด้วยความที่เขาก็เป็นครอบครัวที่สนิทกันอยู่แล้ว แล้วลูกเขยก็เป็นยิวอยู่แล้วอะไรอย่างนี้มันก็เป็นไปได้ เป็นไปได้ ถ้าผมเป็นทรัมป์นะ ผมจะนั่งอยู่ใน Oval Office แล้วผมจะคิดอย่างนี้ ว่า เฮ้ยสงครามยูเครนที่บอกว่าเป็นประธานาธิบดีปุ๊บ จะมีสันติภาพปั๊บไม่ได้เป็นแล้ว ไม่ได้เป็น นะภาษีทั่วโลกก็โดนศาลฎีกาบอกไม่ให้ท ไม่ให้ท ำนะกรีนแลนด์จะเอาก็ยังไม่ได้เอา แคนาดาจะเอาก็ยังไม่ได้เอา มาเจรจาสันติภาพไทยกัมพูชามันก็ยังยิงกันต่อ ก็ล้มเหลวก็ล้มเหลว เหลืออะไรวะ เหลืออะไรอีกดี อิหร่าน พอดีเน คิว ทัน บาย าฮู คิวบา คิวบายังเหลือ แต่พอดี คิวต่อไป นะแต่เนทันยาฮูมาเฮ้ยเฮียทรัมป์ไปจัดการอิหร่านไหม เรียกเฮียเลยนะ ไม่รู้ก็เรื่อง มันเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วไง12 วันเดือนมิถุนายนถูกไหมครับ ใช่ไหม ซึ่งเริ่มก็มาชวนแล้ว Midnight Hammer ป่ะตอนนั้นปฏิบัติการเขาอะ อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณ ชื่อ นั้น ปฏิบัติของเขา ใช่ ปฏิบัติการของเขาอะ แล้วก็ทีมปรึกษาก็ประมาณพวกอวยเจ้านาย นายถูกไปหมดแล้วท่านจัดการเลย คราวนี้แหละจัดการอิหร่านเลย ท่านจะได้จารึกในประวัติศาสตร์ว่าจะเป็นประธานาธิบดีที่จัดการอิหร่านได้ ทีนี้เวเนซุเอลาเกิดขึ้นแสดงศักยภาพไปแล้วว่าเฮ้ย2 ชั่วโมงลักพาตัวเขาได้ โดยข่าวกรองหน่วย Special Force ของคุณสุดยอดมาก แม่นมาก แม่นมาก ทุกคนก็ยอกันไปเนี่ยอิหร่านบอมมันไปสังหารผู้นำภายในวันแรก สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองในอิหร่านภายใน1 อาทิตย์ คุณจะได้ยกย่องเป็นวีรบุรุษทำก็คิดก็เฮ้ยมันอาจจะลบเรื่อง Epstein File ได้ด้วยนะ ด้วย ก็คือที่เล่าให้ฟังนี้ก็คือว่ามันไม่มีเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งที่ให้เขาตัดสินใจหรอก ครับ เพียงแต่ว่าถ้าวางเรียงทุกอย่าง
ทั้งบวกทั้งลบแล้ว มันก็เป็นแรงผลักดันให้เขาตัดสินใจโอเค สรุปเราจะโจมตี กับ อิหร่าน การเชียร์อย่าง Epstein ไม่หยุด File หย่ ก็ อนของ เป็นหนึ่งในนั้น เนทันยาฮู เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งทำไมต้องไปลบ Epstein File คุณผู้ชมครับ มันมีข้อสังเกตนะครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าประมาณสักพันกว่าครั้งที่ชื่อโดนัลด์ทรัมป์ปรากฏอยู่ใน Epstein File ประมาณ 3 ล้านกว่าไฟล์นะครับ แต่ทรัมป์เนี่ยยอมรับนะว่าเคยคบหาสมาคมกับเจฟฟรีย์ เอปสตีนจริง ภาพมันฟ้อง แต่เลิกคบกันไปนานแล้ว และยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่ออาชญากรรมของเอปสตีนแต่อย่างไร มีรายงานว่ากระทรวงยุติธรรมของสหรัฐ รายงานนะฮะบอกว่าแอบลบเอกสารผลการสอบปากคำที่อาจโยงถึงทรัมป์ออกจากฐานข้อมูลสาธารณะกว่า 50 หน้า โดยเป็นเอกสารสอบปากคำของ FBI ที่ได้สอบปากคำเหยื่อผู้หญิงคนหนึ่งที่อ้างว่าทรัมป์เนี่ยทำการล่วงละเมิดทางเพศในปี 2526 ครับ ครับ พศนะ2526 ครับ ในขณะที่เธออายุเพียง 13 ปีเท่านั้นฮะย้อนกลับดูสิเนี่ยยังหนุ่มอยู่เลย 1983 คุณมารินดูสิฮะอาจารย์โกดูเนี่ย นี่ไง นี่ยังหนุ่มกันอยู่เลยอะทั้งโดนัลด์ทรัมป์ทั้งเอปสตีนนะครับคุณผู้ชมครับ ครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มันผิดข้อสังเกตเนาะทำไมการถึงทรัมป์50 หน้าหายไปไหนอะ หายไปไหน แล้วหายไปได้ยังไง นี่คือหนึ่งประเด็นที่เกิดขึ้น ส่วนการตายผมขอเนี่ยกลับไปที่การตายของ และ ของ นิดนึงแล้วคนที่ทำเรื่องนี้ให้กลายเป็นพรบเนี่ยก็เป็น Republican นะครับทอมัสแมสเนี่ยคนที่ผลักดันจนเกิดเขาใช้คำว่าEpstein Transparency Epstein Transparency Act คืออย่างนี้ พรบความโปร่งใสเรื่องคดีหรือว่าเรื่องแฟ้มของ Epstein คือเอปสตีนไฟล์หรือแฟ้มเอปสตีนเนี่ยมันดังมากใช่ไหมอาจารย์ ครับ พี่วารินครับดังจนถึงขนาดว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เอามาใช้หาเสียงกันก่อน ก่อนที่จะมาเป็นประธานาธิบดีรอบที่ 2 ถูกต้องไหมฮะ ครับ ผมเข้าใจถูกใช่ไหมว่ามาหาเสียงว่าเฮ้ยถ้าผมได้เป็นประธานาธิบดีนะ ผมจะเปิดเอปสตีนไฟล์ทั้งหมดเลยณตอนนั้นถูกต้องไหม เพราะว่าเขามั่นใจมากเลยว่าเขาจะรอดแล้วเขาก็ เขามั่นใจว่าโมซาช่วยเรดแดกไปหมดแล้ว ไปหมดแล้วแล้วก็ แล้วไปให้ โยน Netanyahu ว่าแล้ว เก็ ก็ บ โย ไว้ นว่าเอฟสตีนเป็นแบบเดโมแครตแล้วมีเดโมแครตอยู่เยอะมากคือทรัมป์ทำทุกอย่างเป็นเรื่องของแบบการเมืองหมดไงฮะคือเขาจะเล่นงานเดโมแครตอะถึงทุกวันนี้เขายังแค้นฝังหุ่นไบเดนอยู่เลยอะทุกอย่างยังมีชื่อไบเดนอยู่แต่ว่าไบเดนแย่อย่างงู้นแย่อย่างนี้โอบามาแย่อย่างนู้นแย่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย คุณวารินพูดถูกปกติเรื่องอื้อฉาวแบบเนี้ยมันจะเกิดขึ้นจากฝั่งเดโมแครตไม่ใช่ฝั่งริพับลิกันเขาเลยใช้เป็นอาวุธโจมตี เดโม ช่วง แคร เลื ต อกตั้ง เดโมแครตช่วงเลือกตั้ง แต่ตัวเอง หารู้ไหม พอเป็นประธานาธิบดีเสร็จปั๊บก็มีการช่วงแรกมีการเปิดแต่เปิดน้อยมากอะจนคนออกมาถามหาเฮ้ยตกลงที่คุณหาเสียงบอกว่าคุณจะเปิดไฟล์ทั้งหมดทำไมไม่เปิดสักที ทำไมไม่เปิดสักทีล่ะ ครับ สุดท้ายมันมีการเปิดออกมา ครับ แต่เข้าใจว่าไอ้การเปิดออกมาเนี่ย มันเปิดหลังจากที่มีการทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับไฟล์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นั่นไง ก็หายไป 50 หน้าใช่ไหม หายไป ที่คุณบอก เปิดมาปึ้ง และมีการลบชื่อ คือมันคิดได้ไงว่าแล้วใครมีข้อมูลที่ถูกลบไปของทรัมป์อยู่ มันก็คิด มันมีการ ได้ บังชื่อของคนหลายคนอยู่ในไฟล์นี้นะครับ แต่ไอการบังชื่อคุณผู้ชมรู้ไหมฮะ ว่าไอคนที่มันเสิร์ชอะที่มันดูประชาชนเข้าถึงข้อมูลเนี่ย ก็ไปก๊อปปี้แล้วไปเพสพอเพสเสร็จปุ๊บ ไอที่มันบังชื่อเปิดออกมาหมดเลย ถึงหลุดออกมาไงครับ ว่าบุคคลที่ทรงอิทธิพลทั้งหลายเนี่ย ครับ มันมีชื่ออยู่ในไฟล์เนี่ยเต็มไปหมดเลย เพราะว่า copy and paste ไงคืออาจจะเป็นความผมไม่แน่ใจทางเทคนิคเนาะเหมือนเขาไม่ได้แบบเขาเป็นการเซ็นเซอร์แค่ฉากหน้าแล้วพอคุณ copy มาคุณสามารถที่จะไปเพสแล้วมันก็ไปทั้งดุนอ่ะ ครับ ไอตัวบังมันไม่ได้ไปด้วย มันก็เลยหลุดออกมานะครับคุณผู้ชมคราวนี้ก่อนที่จะไปขยายความเพิ่มเติมว่าบุคคลสำคัญที่มันหลุดออกมาเนี่ยชื่อต่างๆเนี่ยมีความเกี่ยวพันอะไรยังไง ไปที่การตายของเอปสตีนก่อนอ่ะการตายเอางี้สั้นๆเขาเข้าไปอยู่ในคุกใน 2019 ใช่ไหมฮะแล้วสักพัก 6 เดือนมั้งไม่ถึง จำไม่ได้เหมือนกันแต่ไม่ได้นาน หลักเดือนอะไม่นาน ไม่กี่เดือนแล้วสุดท้ายคือเสียชีวิต การเสียชีวิตของเขาคือเขาบอกว่าผูกคอตายเขาบอกว่าผูกคอตาย ซึ่งชนวนการเสียชีวิตของเขา และมันน่าสงสัยก็คือเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 10 สิงหาคม 2562 มีรายงานว่าเอปสตีนในวัย 66 ปี เสียชีวิตภายในห้องขังในเรือนจำนะฮะเรือนจำรัฐบาลกลางนะฮะมีผลสรุปออกมาว่าเป็นการฆ่าตัวตาย ซึ่งก่อนหน้านั้นไม่นานนายเอปสตีนเคยพยายามที่จะฆ่าตัวตายมาแล้วครั้งหนึ่ง ในวันที่ 23 กรกฎาคม 2562 ก็คือก่อนหน้านั้นประมาณสัก 2 อาทิตย์อ่ะ 2-3 อาทิตย์อ่ะพยายามฆ่าตัวตาย แต่โชคดีเจ้าหน้าที่มาพบตัวก่อน จึงสามารถช่วยชีวิตไว้ได้ทัน
อย่างไรก็ดีหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการเสียชีวิตของนายเอฟสตีนเนื่องจากโดยปกติแล้วจะมีผู้คุมมาคอยตรวจตาห้องขังทุกๆ30 นาที นั้นหลับทั้งคู่วันนั้น แต่ก่อนเกิดเหตุกลับไม่มีผู้คุมเดินมาตรวจแถมยังพบ ครับ ความผิดปกติของไฟล์กล้องวงจรปิดของ เสีย ห้องขังของนายเอฟสตีนที่มีช่วงเวลาหายไปด้วย หายไปประมาณ 2-3 นาที มันเป็นช่วงเวลาหายไปแล้วมีคนมาจับข้อสังเกตว่าเฮ้ยเขามีการเปิดเผยนะไอ้คลิปเนี้ยพี่วารินมีการเปิดเผยคลิปนี้คุณผู้ชมครับ เป็นการเปิดเผยภาพกล้องวงจรปิดนะฮะกระทรวงยุติธรรมสหรัฐปล่อยคลิปออกมายาว10 ชั่วโมงออกมานะครับมีคนจับโป๊ะได้ว่าคลิปถูกตัดต่อด้วยโปรแกรม Adobe Premiere และมีเวลาหายไปถึง3 นาทีมันจะจำไงภาพมันจำไงเอ้าทำไมภาพถึงหายไป3 นาทีนี่เดี๋ยวมันจะจำใช่ไหม ครับ ตึ้งเนี่ยจำไป3 นาทีหายไปเลย คือ ก็เลยเกิดข้อสงสัยพี่บารินก่อนใช่ไหมเดี๋ยวอาจารย์โก้นะการเสียชีวิตของเอฟสตีน ก็มีคนสงสัยเพราะว่าทำไมกาด2 คนหลับในเวลานั้นกล้องวงจรเสีย แล้วจะต้องมีคนหนึงอยู่กับเขาด้วยเป็นบัดดี้เพื่อไม่ให้เขาฆ่าตัวตายปรากฏคืนนั้นก็ไม่อยู่ แล้วภาพถ่ายของตัวศพเนี่ยก็มีไม่มากพอที่จะปกติต้องเก็บภาพมากกว่านี้เขาบอกมันมีไม่มากพอที่จะให้สันนิษฐานสาเหตุของการเสียชีวิตได้ แต่เขาบอก rule as a self suicide ก็ทุกอย่าง ฆ่าตัวตาย มันก็ถูกไหมล่ะคะมีคนไม่เชื่อว่าเขาถูกฆ่าตัวตายน่าจะถูกเก็บเพราะว่าเขากำลังจะเปิดเผยชื่อมีคนคิดแบบนั้นกับ2ก็มีคนคิดว่าอาจจะยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ อาจารย์โก้ว่าไง คือความลำบากของทุกรัฐบาลของทุกประเทศบนโลกใบนี้ก็คือประชาชนสมัยนี้มันฉลาดอะ เข้าใจปะ เราฉลาดมานานแล้ว คือเราฉลาดมานานแล้ว แต่ว่าเรามีเครื่องมืออุปกรณ์ด้วย อย่างที่คุณเล่าเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่พยายามจะขายพยายามดันออกมาคอนแมนพยายามจะขายเนี่ยประชาชนเขาเอาไปตรวจสอบเองได้หมด แล้วก็เห็นชัดแล้วว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง และทั้งหมดทั้งปวงนี้อีกนั่นแหละไม่รู้ว่ามีทฤษฎีสมคบคิดจริงหรือไม่ เพียงแต่รู้ว่าเครื่องหมายคำถามนี่มันมีเต็มไปหมด เพียงแต่รู้ว่าสิ่งที่คุณพยายามจะขายกับประชาชนเนี่ยมันถูกจับโกหกเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นคนมันจึงคิดได้ว่ามันมีทฤษฎีสมคบคิดมันเกิดขึ้นได้ยังไงกล้องวงจรปิดพังหมดยามหลับหมดมันเหมือนกับหนังอะหนังในฮอลลีวูด ยิ่งกว่าหนัง มัน อีก ยิ่งกว่าหนังอะและถ้าเราชอบดูหนังดูซีรีส์ที่ยิ่งเกี่ยวกับเรือนจำเรายิ่งเห็นอย่างนี้เราก็ไม่มีทาง ใช่ไหมฮะ ไม่มีทาง no way ไม่มีทางมันต้องมีใครมาจัดการ ไม่ง่ายขนาดนั้น ใช่ไหมฮะ อาจารย์ก็คิดว่าเขาโดนเก็บไหมจากผู้มีอำนาจเป็นไปได้ไหม ผมจะใช้คำว่ามันมีเครื่องหมายคำถามใหญ่ ๆ ปักไว้ ครับ มันมีเครื่องหมายคำถาม เพราะว่ามันไม่มีคำอธิบายได้อย่างชัดเจน ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่ผมจะยังไม่ถึงกับกล่าวหาว่ามันจะเป็น1 2 3นะแต่มันเครื่องหมายคำถาม แต่มันมีทฤษฎีก่อนที่ไปที่ อ่า พี่วารินมีทฤษฎีว่าเขาอาจจะยังไม่ตายด้วยซ้ำนะ นี่ก็ ใช่ไหมมันมีทฤษฎีนี้ไหมว่าจริงๆเจฟฟรีย์ เอฟสตีนคืออาจจะได้รับการช่วยเหลือแล้วให้หนีออกมาแล้วก็ถือว่ามันตายไปแล้ว แต่จริงๆเขายังอยู่เป็นไปได้ไหม มันก็เป็นไปได้ เราก็เคยคิดว่าจอห์นวิกตายแล้วตั้งหลายภาค มันก็ไม่ยอมตายสักที คือในโลกของความเป็นไปได้มันเป็นไปได้หมด เป็นไปได้หมด ใช่ไหมฮะ แล้วใน ครับ เรื่องที่มันมีความพิรุธเยอะขนาดนี้ มันก็มีความเป็นไปได้ และโดยเฉพาะการที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เคลียร์ตั้งแต่ต้น ทุกคนก็คิดไปได้108,900แต่ประเด็นคือสุดท้ายแล้ว เราจะไม่มีวันรู้ความเป็นจริงว่าอะไรเกิดขึ้น แต่เรากำลังเจาะลึกเรากำลังวิเคราะห์ด้วยไปในเวลาเดียวกันนะครับ เพราะว่าการที่คนนี้ที่ผมเชื่อว่าเขากุมความลับเยอะมากอาจารย์โก้พี่ว่า ครับ ถูกไหมฮะ ถูก เขาต้องกุมความลับของคนที่ไม่ใช่คนธรรมดาไก่กาเลยนะคือคนระดับ เอ โล ฟ ก สตีนคลาสเป็นกลุ่ม ถูกไหมฮะ เอลิทของโลกอะฮะ นั่นหมายความว่าถ้าเขาวันไหนเอ่ยปากขึ้นมาปึ้งหรือข้อมูลหลุดออกมาเนี่ยมันพังกันทั้งหมดเลยนะฮะ ครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันก็พังแล้วนะเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ Epstein ไฟล์ออกมานี่ก็ถือว่าเละแต่ถ้ามันออกมาจากปากเขาอ่ะ ถ้าเขายัง เฮ้ มี ยมัน ชีวิตอยู่ หนักนะ และมีข้อมูลเหล่านี้อยู่เขาก็ใช้เป็นเครื่องมือในการแบล็กเมลได้ไปไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นการถูกคนที่กลัวว่าเฮ้ยข้อมูลจะหลุดมาสั่ง มัน ให้ คิด หาย ได้ ก็คิดได้ มันคิดได้ ฆ่าตัวตาย มันฟังดูมีเหตุผลน้อยสุดแล้วป่ะในเหตุการณ์แบบนี้คือ เขาก็ พี่ มองว่า พี่วารินวิเคราะห์ยังไง คือเขาไม่ได้เข้าคุกครั้งแรกไงฮะถูกไหมครับ อืม ถ้าจะคิดแบบนั้นเนี่ยก็ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วไหม ถ้าจะคิดสั้นนะฮะคือเขาให้เหตุผลว่าเครียดจากคนที่เคยอยู่สบาย มี private jet มี island มีเกาะชีวิตหรูหรา
ต้องมาอยู่ในตารางแบบนี้เนี่ยก็เลยคิดสั้น มันเป็นการวิเคราะห์ที่ผมว่ามันตื้นเกินไปอะครับ เหตุผลในการที่จะปลิดชีวิตตัวเองอะฮะกับคนที่ถ้าเกิดว่ากรรมถ้าเกิดอย่างที่คุณทินบอกว่ากรรมข้อมูลของ ผู้มีอิทธิพลเยอะขนาดนั้นเนี่ ผ ย มอนุมานเอาเองว่าเขาต้องมีข้อมูลเยอะ เอายิ่งกว่าง่ายๆ เขาแค่มีเพียงแค่เซ็กซ์เทปอันหนึ่งก็พอแล้วไม่จำเป็นจะต้องเป็นเซ็กซ์เทปที่ทำกับผู้เยาว์ด้วยซ้ำไป ครับ สมมุติคุณเป็นผู้นำระดับทรัมป์ถ้ามีเซ็กซ์เทปหลุดออกไปนี่คุณเสียหายยับเยินมากมาย จบเลย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีอะไรผิดกฎหมายในเซ็กซ์เทปอันนั้นก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นอีกนั่นแหละมันชวนให้คิดได้ มันชวนให้คิด ถ้าเขามีเซ็กซ์เทปของบุคคลที่มีอำนาจหลายคนมากบนโลกใบนี้ ทั้งอำนาจข้างหน้ามีตำแหน่งที่เรารู้จักกัน ทั้งอำนาจข้างหลัง เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะว่ามีเจ้าพ่อมาเฟียไปก่อนนั้นกี่คนเจ้าพ่อคาร์เทลเม็กซิกันคาร์เทลรัสเซียนมาเฟียเราไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ครับ นะฮะเพราะแต่มันคิดได้ไหมว่ามันจะต้องมีอย่างนั้นด้วย มันก็น่าจะต้องมีอย่างนั้น เพราะว่าเอฟสตีนก็คือเอฟสตีนคนแวดวงนี้เขาคอนเน็กชันกับทั้งด้านมืดและด้านสว่าง มันจะต้องเป็นอย่างนั้น ไม่ฉะนั้นเขาไม่สามารถจะทำทุกอย่างมาจนถึงตรงนี้ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจากทั้งหมดที่เราคุยกันมาก็คือบนกระดาษมันก็คือเขาเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตาย แล้วเหยื่อต่างๆ ที่ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากนี้ไปเนี่ยก็ออกมาเรียกร้องแต่เรียกร้องอยู่บนความหมดหวังเหมือนกันนะครับ คือแม้แต่ Republican ที่อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวในครั้งนี้จนนำมาสู่ Epstein Transparency Act เนี่ยก็ยังตั้งคำถามเลยว่าแล้วจากนี้ไปสังคมจะอยู่กับเรื่องแบบนี้ยังไง จริงอยู่อาจารย์ก็บอกมันเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับมนุษยชาติมาตลอดการอยู่แล้ว พฤติกรรมแบบนี้นะครับกับกลุ่มคนที่มีอำนาจ หรือกลุ่มคนที่ทรงอิทธิพลเนี่ยแต่ว่ากับสังคมในปัจจุบันไงถ้าอเมริกาไม่ทำอะไรกับเรื่องนี้เลย แล้วปล่อยให้มันเงียบไปเนี่ยมันก็คือเหยื่อก็จะเป็นเหยื่ออยู่วันยังค่ำนี่คือบทสรุปที่ค่อนข้างสะเทือนใจสำหรับคนที่เป็นเหยื่อที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับที่ออกมาเรียกร้อง ซึ่งเรายังเห็นการเรียกร้องแบบนี้อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับออกมาให้สัมภาษณ์ก็จริงแต่มันเหมือนกับทำอะไรใครไม่ได้อะครับ ก็เหมือนเด็กอายุไอ้ที่ตอนที่เขาบอกว่าถูกทรัมป์ที่เขาอ้างว่าถูกทรัมป์ล่วงละเมิดทางเพศในปี 2526 นะตอน ครั ที่ บ เธออายุเพียง 13 ปี ทีนี้แล้วมันไม่ใช่แค่คนทรงอิทธิพลหรือว่านายทุนของอเมริกาครับมันคือทั้งโลกไงอย่างที่คุณบอกว่ายังมีชื่อคุณไหนคุณจะ โอเค อ่านชื่อมีใครบ้างนะ มาหนึ่งในบุคคลที่เป็นที่สนใจของคดีเอฟสตีนนะครับคุณผู้ชมครับก็คืออดีตเจ้าชายแห่งสหราชอาณาจักร ก็ถูกดำเนินคดีไปแล้วนี่แต่รอดใช่ไหมฮะ ใช่อดีตเจ้าชายแอนดรูส์นะครับซึ่งภาพที่เรียกเสียงฮือฮา3 ภาพครับคุณผู้ชม ซึ่งเป็นรูปอดีตเจ้าชายนี่ครับคล่อมเด็กอายุไม่เยอะนะครับ เป็นเด็กผู้หญิง เป็นภาพที่แสดงให้เห็นว่าเขากำลังคุกเข่าคล่อมเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่นอนอยู่บนพื้นและมีการเอามือสัมผัสที่หน้าท้องของบุคคลดังกล่าว นอกจากนี้นะครับอดีตเจ้าชายแอนดรูส์ก็ต้องเผชิญกับข้อกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศผู้เยาว์โดยมีนายเอฟสตีนเนี่ยเป็นนายหน้าจัดหาให้มานานหลายปีนะครับซึ่งเจ้าตัวปฏิเสธข้อกล่าวหานี้มาโดยตลอดแหละครับแต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมครับสิ่งที่ช็อกโลกมาเมื่อปีที่แล้ววันที่ 30 ตุลาคมสำนักพระราชวังบักกิงแฮมได้ออกมาเปิดเผยว่าสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักรทรงเริ่มกระบวนการเพื่อริบพระอิสริยยศของเจ้าชายแอนดรูส์และได้แจ้งให้พระองค์ย้ายออกจากคฤหาสน์ Royal Lodge ซึ่งเป็นที่ประทับของพระองค์แล้ว โดยเจ้าชายแอนดรูส์จะถูกเรียกขานในนามแอนดรูว์มัลแบตตันวินเซอร์นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนี่คือสิ่งที่ช็อกโลกณวันนั้นก็คือถ้าพูดภาษาชาวบ้านคืออดีตเจ้าชายแอนดรูว์เนี่ยเป็นน้องชายของกษัตริย์ชาร์ลส์ ครับ ถูกต้องไหมน้องชายแท้ๆนะฮะ ใช่ครับ คุณผู้ชมครับแต่ข่าวนี้พอออกมาจากสำนักพระราชวังบักกิงแฮมช็อกโลกไป1 ดอกแต่สิ่งที่มันช็อกไปกว่านั้นคุณผู้ชมในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะครับตามเวลาท้องถิ่นของอังกฤษครับอดีตเจ้าชายชาร์ลส์ถูกเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมครับ แอนดรู โทษทีฮะอดีตเจ้าชายแอนดรูโทษทีขออภัยอดีตเจ้าชายแอนดรูครับถูกเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมในคดีประพฤติมิชอบในตำแหน่งราชการจากการเผยข้อมูลความลับราชการให้นายเอฟสตีนก่อนจะถูกปล่อยตัวในช่วงเย็นวันเดียวกันหลังถูกสอบสวนยาวนานเป็นเวลา11 ชั่วโมง พวกคุณได้ดู The Crown ไหม Netflix ได้ดู
รู้จักไหมฮะ The ไม่ได้ Crown เคยได้ยิน Crown เกี่ยวกับราชวงศ์อังกฤษตั้งแต่อลิซาเบธยาวลงมา คืออยากให้เขาทำอีกซีซั่นหนึ่งนะ เนอะ ที่ เขาก็ผมว่าเขากำลัง in the มีเรื่อง work นะ มีเรื่องนี้อยู่ด้วยอะ เดี๋ยวมันทำอยู่เพราะว่ามัน6ซีซั่นไง เออ มันน่าจะมีซีซั่น มัน ที่ จบ 7 ไปแล้วก่อนหน้านี้ มันจบไปแล้ว อยากจะมีโบนัสซีซั่นมีเรื่องนี้อยู่ด้วย 6ซีซั่น และอยากจะรู้ว่าเขาจะวางเรื่องนี้ยังไง จะวาเรื่องอย่างไรผมว่ามีแน่นอนนะ แต่มันแรงนะ ถ้าสำ มัน นัก แรงมาก สำนัก เพราะ พ ว่า ระราชวังบักกิงแฮมออกแถลง เพราะเอาความลับของราชการอังกฤษไปพูดคุยกับเอฟสตีนไงในอีเมลไง อ๋อ ซึ่งมันทำไม่ได้ไงเขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเหมือนกับว่าทูตพาณิชย์อะในนามของรัฐบาลอังกฤษอะใช่ไหมครับ แต่เอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปให้กับเอฟสตีนซึ่งตอนนั้นยังอยู่ในธุรกิจการเงิน มันก็เป็นเหมือนกับได้อินไซต์ อินโฟเมชันในการไปลงทุนในการทำเทรดทำอะไรต่าง เขาความลับของประเท ความ ศ ลับ เขา ของประเทศ ค้าขายกัน ความ บน มั่น เตียงของสายลับ ๆ นี่คือความเป็นจริง อีก ควา ที ม นึง มั่น นะ คง ค้า อีกทีฮะ ความลับของประเทศ เขาซื้อขายกันบนเตียงของสายลับ บนเตียงของสายลับ นี่คือไม่ใช่พูดเองนะ นี่คือความเป็นจริง เออ ของการทำ international espionage ก็เลยมาสู่อีกทฤษฎีนึงว่าสรุปแล้วในเอฟสตีนเขาเป็นสายลับเปล่า ก็ใช่ไง ก็ไม่มีใครทราบ ถ้าเป็นจะไม่ใช้คำว่าสายลับ เพียงแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนกต่ออะไรสักอย่างเป็นคนหนึ่งใน กระบวนการทั้งหมด กระบวนการนะตรงนั้นในกระบวนการทั้งหมด ซึ่งสายลับจากประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้นอาจจะ ใช้บริการ ว่าจ้างใช้งาน หรือว่าไม่ต้องว่าจ้างหรอกแลกเปลี่ยนอะไรสักอย่าง เพราะว่าคนอย่างเอฟสตีนคนระดับเนี้ยเขาอยู่ได้ด้วยการแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยน และสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในการแลกเปลี่ยนก็คือข้อมูล นี่คือสิ่งที่สายลับต้องการ และคุณจะปลดปล่อยข้อมูลได้ง่ายที่สุดในเมื่อคุณอยู่บนเกาะอย่างเช่นเอฟสตีนไอแลนด์ และห้อมล้อมไปด้วยสิ่งเหล่านั้น ช่วงนั้นแหละ ไม่ว่าอะไรคุณก็จะปล่อยออกมาได้ เขาได้ข้อมูลความลับมากมายจากการอยู่ในอิริยาบถแบบนี้ ตั้งแต่บน private jet Lolita Express ของเขาใช่ไหมครับ ข้อมูลความลับความมั่นคงจากบรรดาผู้นำผู้ทรงอิทธิพล นี่คือเป็นข้อมูลที่ได้จากการเจรจา เมื่อคุณอยู่ในอิริยาบถที่เหมือนกับว่าอยู่ใน comfort zone ของคุณน่ะถูกไหมครับ แล้วกับการซ่อนกล้องอ่ะในทุกๆ จุดอย่างเงี้ย น่าก คื ลั อ ว คือ ผมว่าต้องมีอ่ะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต้องมีภาพของเขาต้องมีคลิปของเขาบ้างแหละ ก็เอฟสตีนก็คือชัดเจนไงว่าจะใช้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยในการไป blackmail blackmail หรือต่อยอดทำมาหากิน หรือจะถ้าเกิดเป็นนกต่อเป็นสายลับก็เอาไว้ขายต่อได้ไงฮะ ถ้าสมมติว่าเอฟสตีนมีวิดีโอเกี่ยวกับทรัมป์ผมว่าสายลับทุกหน่วยราชการลับบนโลกใบนี้ ต้องการ ต้องมาแบบว่า auction ขอซื้อ ประมูล ใครอยากได้ MI6 โมซาร์มีใครบ้างใครอยากได้ มันต้องการอยู่แล้ว ครับ และสิ่งที่พูดมานี้อันนี้ไม่ใช่ทฤษฎีสมคบคิดนะ นี่คือสิ่งที่วงการสายลับเขาทำกัน espionage blackmail แลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆ นานา นี่ฮะคุณผู้ชมก็เป็นภาพจากแฟ้มใช่ไหม Department of Justice ก็คือกระทรวงยุติธรรมใช่ไหมยุติธรรมของสหรัฐอเมริกาเผยแพร่ออกมา ก็คือเห็นความสนิทสนมระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับเจฟฟรีย์ เอฟสตีนนะครับ แต่ตอนนั้นทรัมป์ยังเป็นนักธุรกิจไงถูกไหมฮะ ตอนนั้นใช่ก็ไม่ได้ว่าอะไรถูกต้องไหม ยังไม่ได้เป็น แต่อันที่ถูกกล่าวหาว่าไปข่มขืน หรือล่วงละเมิดทางเพศเด็กอายุแค่ 13 อันนี้แรง อันนี้แรงถ้ามันเป็นจริงถูกต้องไหม อ่ะ ตรงนี้อาจจะเป็นหนึ่งแรงจูงใจหรือเปล่า ผมไม่รู้นะคุณผู้ชม อันเนี้ยมันเป็นคำกล่าวอ้างของผู้หญิงคนหนึงไงเป็นเหยื่อไงถูกต้องไหมครับพูดออกมาเนี่ยแต่อันนี้มันแรงพอที่จะทำทรัมป์พังหมดเลยนะถูกต้องไหมครับ อันนี้ถ้าจริงถ้าพิสูจน์ได้ก็คือเข้าคุก ใช่ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจในการที่จะเบี่ยงเบนประเด็นนะครับ อีกคนหนึ่งฮะผมขอไปต่อบิลเกตส์ครับ ผมไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าบิลเกตส์จะ คือถ้าสมมติไปที่เกาะ ครับ อาจารย์โก้พี่บาริน เราไม่ว่ากันเขาอาจจะไปในนามของแขกในนามนึกออกว่ามาปาร์ตี้มาไปที่เกาะ แต่มันมีข้อมูลของบิลเกตส์ที่เกี่ยวข้องกับเอฟสตีนยังไงฮะคุณผู้ชม โดยเอฟสตีนเคยพยายามที่จะแบล็กเมลบิลเกตส์จากความลับที่เขาแอบไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสาวรัสเซียฮะซึ่งจากเอกสารที่หลุดออกมาคุณผู้ชมนี่แสดงให้เห็นว่าเอฟสตีนเนี่ยได้ช่วยจัดหายาให้บิลเกตส์ด้วยฮะยาอะไรฮะคุณผู้ชม เพื่อรักษาโรคติดต่อทางเพศ หลังจากที่บิลเกตส์ไปหลับนอนกับสาวรัสเซียครับก็ไปติดเชื้อ STD มาใช่ไหมเนี่ยฮะเนี่ย from helping Bill to get drugs in order to deal with consequences of sex with Russian girls
ต้องไปดูบทสัมภาษณ์ของเมลินดาที่แบบว่าฉันดีใจมากที่หลุดออกมาจากกลุ่ม เมลินดาคือภรรยา อดีตภรรยาของบิลเกตส์อย่างนี้ฮะ ดีมากที่หลุดมาจากขุมนรกของคนพวกนี้ได้ ก็คือบิลเกตส์เอายาจากเอฟสตีนเพื่อที่จะไปรักษาโรคติดต่อทางเพศ หลังจากหลับนอนกับหญิงสาวรัสเซียนะครับ แต่นอกจากนี้ยังมีข่าวลือถึงขนาดว่าบิลเกตส์เนี่ยแอบเอายาปฏิชีวนะเนาะแอนติไบโอติกส์เนี่ยให้ภรรยาของเขาอดีตภรรยาของเขากินแบบลับๆ โดยที่เธอไม่รู้ตัว เพราะว่าพอเขาติดโรคมาก็อาจจะไปติดภรรยา ก็เลยให้ภรรยากินยา คุณเคยเห็นคลิปที่เขาไวรัลกันในเน็ตไหมฮะที่สาวรัสเซียออกมาแฉบิลเกตส์ฮะ อันนี้ยังไม่เห็น เป็นยังไงแฉแบบเละเลย ไมโครแล้วก็ซอฟต์ อย่างนั้นเลยเหรอ ไมโครซอฟเหรอ ไมโครไม่พอยังซอฟต์อีก เขาเป็นผู้ก่อตั้ง Microsoft ไหมเหรอ ก็คือที่มาของชื่อ Microsoft ไง ขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้ผมไม่รู้จริงเท็จนะคุณผู้ชมแต่เราก็ ตีความกันเอาเองนะ ตีความเอาเองนะ คงไม่ยากเลยว่าไมโครไม่พอยังซอฟต์อีก คุณผู้ชมครับ ซึ่งไอยาปฏิชีวนะที่แอบให้กับอดีตภรรยานะครับคุณผู้ชมบางคนมองว่ามูลนิธิของบิลเกตส์ทุ่มเงินระดับหมื่นล้านบาทนะเพื่อสนับสนุนวงการยาปฏิชีวนะแท้จริงแล้วอาจจะเป็นการบังหน้าเพื่อหาทางรักษาโรคที่ตัวเองแอบไปติดมาก็เป็นได้นี่คือทฤษฎีไม่เคยคิดว่าบิลเกตส์จะตกอยู่ในสถานการณ์กันนี้ คุยเรื่องนี้แล้วอยากจะกลับบ้านไปอาบน้ำสัก3 ครั้ง อีกคนหนึ่ง บิลคลินตัน อีลอน มัสก์ อีลอนนี่เขาก็เคยถามไปนี่ว่า เมื่อไหร่จะมีปาร์ตี้ที่เกาะนี้อีก เขาเคยรีเควสต์ไป อีลอน มัสก์มหาเศรษฐีด้านเทคโนโลยีผู้ร่วมก่อตั้ง SpaceX แล้วก็เจ้าของบริษัทรถยนต์ชื่อดังนะครับเทสลานี่เนี่ยนะฮะอีลอน มัสก์ไม่เคยถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดใดๆต้องยืนยันตรงนี้ก่อนนะครับแค่เพียงแต่ว่าเขามีชื่อใช่ไหมที่ปรากฏอยู่ในไฟล์ต่างๆ เขาถามไง นะครับ ว่าจะมีปาร์ตี้อีกเมื่อไหร่ ใช่ ไม่เคยถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดใดๆในคดีที่เกี่ยวข้องกับเอฟสตีนมีเพียงหลักฐานการตอบโต้ทางอีเมลในช่วง 2565 ถึง 2566 ที่มีการติดต่อกันระหว่างอีลอน มัสก์กับเอฟสตีนนะครับนะเพื่อวาง อยาก แผ ไป น ปาร์ตี้ นะครับบนเกาะส่วนตัวของเอฟสตีนยังไม่พบหลักฐานว่า 2 คนที่ตกลงเนี่ยเคยพบกันจริงหรือไม่อย่างไรเนี่ยเป็นแค่อีเมลเฉยๆครับ I need to fly back to LA on the night of the second ถามมันจริง ๆ แล้วผมบินกลับเร็วขึ้นในวันที่ 3 ได้นะ พวกเราจะอยู่ที่เกาะอะไรนะเซนต์บาสกันเหรอเราควรจะเอาเดินทางไปที่เกาะของคุณต่อตอนไหนดีในวันที่ 2 หรือเปล่า ผมต้องบินกลับไป LA ในคืนวันที่ 2 ดังนั้นวันที่ 2 หรือ 3 จะดีมาก ผมจะไปรับคุณนี่ก็มีการตอบโต้กับอีลอน มัสก์แต่อีกคนหนึ่งสิครับ อาจารย์โก้ ครับผมไม่ใช่ผมแน่นอน บิล คลินตันครับ อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาครับ จากเอกสารของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐชี้ให้เห็นว่าคลินตันและเอฟสตีนนะครับ คนนี้แค่เอ่ยชื่อทุกคนก็เชื่อหมดแล้ว จากเรื่องอื้อฉาวมอนิก้า เลวินส มอ กี้ นิก้า เลวินสกี้ นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปมอนิก้า เลวินสกี้เดี๋ยวเอา แต่ที่ตลกกว่าผมว่าฮิลลารีคลินตันที่กล้าสาบานทั้งที่ภาพก็มีอยู่ว่าเธอเคยถ่ายรูปคู่กับเอฟสตีนแต่เธอยังกล้าสาบานตอนที่เธอไปให้การไม่ว่าหมายถึงว่าก่อนที่จะให้การมันต้อง under oath ก็คือการสาบานถูกไหมฮะ แล้วเธอให้ข้อมูลว่าอะไรนะ ก็ว่าไม่รู้จักไม่เคยเจอ แต่ ว่า มีภาพ แต่ดูสามีสิครับนี่นะคุณผู้ชม ลงอ่างเลย อย่างนี้ฮะเขาบอกว่าคลินตันและเอฟสตีนรู้จักกันนะฮะผ่านกิเลน แม็กซ์เวลล์อีกแล้วกิเลนคนนี้แหละฮะก็คือจะเป็นคู่รักหรือพาร์ทเนอร์ของเอฟสตีนอะไรก็ว่าไปเขาทำหน้าที่เป็นคนกลางระหว่างบิล คลินตันกับเจฟฟรีย์ เอฟสตีนในช่วงต้นทศวรรษ 2000 นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดประชุมโครงการ Clinton Global Initiative นะฮะและการใช้เครื่องบินส่วนตัวของเอฟสตีนอย่างน้อย 24 ครั้งเพื่อภารกิจของมูลนิธิแม้ทางโฆษกของคลินตันจะยืนยันว่าความสัมพันธ์นี้เป็นเพื่อเป้าหมายด้านการกุศลไม่มีหลักฐานว่าคลินตันมีส่วนรู้เห็นในอาชญากรรมของเอฟสตีนแต่ข้อมูลที่ถูกเปิดเผยมาได้กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่นำไปสู่การถูกตรวจสอบโดยคณะกรรมาธิการสภาคองเกรสเพื่อหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับขอบเขตความสัมพันธ์ของทั้งคู่นี้ครับและมีรูปคลินตันแต่งหญิง นั่นจริงเหรอ อันนี้จริงหรือ อัน เป นี้ ล่า จริงเปล่า เป็นภาพวาด เป็นภาพวาดโอเค เป็นภาพวาดที่มันอยู่ในไฟล์ใช่ไหมมันเป็นภาพวาดที่อยู่ในไฟล์มันจะมีภาพนี้ไปเพื่ออะไรแต่เขาอาจจะสนิทสนมกันน่ะขนาดนี้แล้วคุณที่ดูสิฮะนี่คือวงล้อม
ของเอฟสตีนกับคนที่มีอิทธิพลน่ะ ครับ ระดับโลกอะเพราะฉะนั้นคงไม่ประหลาดใจว่า กิจกรรมของพวกอีลิทกิจกรรมเพี้ยนๆของกลุ่มอีลิท แต่มันไม่ได้จบแค่นั้นครับ ครับ มีอีก ชื่อคนไทยฮะ อุ้ย ชื่อคนไทยอยู่ในไฟล์เอฟสตีนคุณผู้ชม เพื่อความปลอดภัยของพวกเรา อย่าเอ่ยดีกว่า อย่าเลยครับ เราจะไม่เอ่ยชื่อ แต่มี แต่พอจะเล่าเคล้าโครง อุ้ย สั้นๆ เขาบอกว่ามีชื่อคนไทย และมีชื่อวัด ไปปรากฏอยู่ในไฟล์นี้ดู แค่นี้ก็จบแล้วเรื่องวัดเนี่ย เราก็ไม่รู้วัดไหนอะไรยังไง แต่เขาบอกมัน จริง มี เหรอ ชื่อเออละเหตุผลทางกฎหมายแน่นอนเราเบลอ ทุกคน อย่าง นึกถึงวัดเดียวแน่นอน ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เอางี้คิดว่ามันมีข้อเท็จจริงอะไรยังไงอะคุณวาริน ก็ เท่าที่เราได้โดยที่เราไม่ต้องไปเสี่ยงคุกนะ เจ้าชายแอนดรูว์เคยมาไทยไง เคยเสด็จมาเมืองไทย อดีตเจ้าชายคนนี้ อดีตเจ้าชายแอนดรูว์ในฐานะทูตพาณิชย์ของรัฐบาลอังกฤษ ผมจำได้ว่าเคยมาเมืองไทย ใช่ แค่นี้แหละ พอละ จบไหม แค่นี้แหละ พอแล้ว ผมว่าคุณผู้ชมตอนนี้คือค้นหาแน่นอน ก็ต้อง เอาเป็นว่าผมโปรยประมาณนี้ ก็ไปหากันแล้วกันว่ากิเลนเวอร์ชันไทยคือใคร ถ้าเรา Ghislaine เชื่อว่า Maxwell เอฟสตีนไม่ได้ฆ่าตัวตายจริง ก็แค่นี้แหละ ก็แค่นี้แหละ พูดแค่นี้แหละ เอาเป็นว่ามันมีการอ่ะแหมเราก็เนาะมันไอไฟล์ที่มันออกมามันมีข้อมูลที่เผยแพร่ออกมาบอกว่ามีการนัดหมายกัน มันมีการนัดหมายกันระหว่างสาวไทยท่านหนึ่ง ซึ่งสาวไทยท่านนี้เป็นทั้งนางแบบ เป็นทั้งดารา เป็นทั้งนางงามเหรอ ไม่รู้มีกี่คนเนาะ คนเดียวเหรอ เฮ้ยแหมผมอุตส่าห์ตีกว้างๆคนเลยและเขียนอย่างเงี้ย เนี่ยเขียนอย่างเงี้ย Here are the pictures of จุดๆๆๆเราเบลอชื่อเอาไว้ actress and model from Thai เข้าใจว่า Thailand นะเขาพิมพ์ผิดใช่ไหม ใช่ไหม actress That you model missed. from Thailand that you missed just when you left I just received her pictures นี่คือรูปภาพของจุดๆนักแสดงและนางแบบชาวไทยที่คุณกลับก่อนเลยไม่ได้เจออฉันเพิ่งได้รูปของเธอมาฮะต่อมา 12 กุมภาพันธ์ 2562 ผู้ช่วยของ FST ได้ส่งตารางของนักแสดงไทยผู้นี้ ส่งให้นะ พร้อมส่งลิงก์ประวัติดาราดังกล่าวจากวิกิพีเดียให้ด้วย เพื่อย้ำเตือนว่า เอฟสตีนครับคุณเอฟสตีนนี่คือข้อมูลของดาราคนนี้นะ ก่อนจะมีการนัดพบกันครับ ในเวลาต่อมา มีการระบุที่อยู่และรอคอยให้หญิงสาวชาวไทยตอบกลับอีเมลด้วย เพื่อยืนยันการนัด ซึ่งตามตารางนั้นแจ้งว่าเป็นการนัดกินกาแฟกัน นี่ฮะ นี่ฮะ 5:30 p.m. tentative coffee with จุดก็คือ 17 นาฬิกาฮะ 30 นาที นัดดื่มกาแฟกับชื่อนักแสดงไทย อย่างไรก็ดีนะครับ ทางนักแสดงไทย คืออาจจะ มีหรือไม่มีเกิดขึ้นช่วนะครับเป็นการนัด คร่าว คร่าวๆอย่างไรก็ดีครับ ทางนักแสดงไทยผู้นี้ไม่ได้มีการตอบกลับแต่อย่างใด แม้จะมีการติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์หลายครั้งในวันนั้นแล้วจากทีมงานของเอฟสตีนก็ไม่ได้เกิดขึ้น ครับ จากการค้นหาด้วยคีย์เวิร์ดคำว่าไทยในฐานข้อมูลไฟล์เอฟสตีนหรือเอฟสตีนไฟล์ที่ปล่อยออกมา พบการติดต่อระหว่างเครือข่ายของเอฟสตีนกับบุคคลที่มีชื่อเสียงทางสังคมไทยด้วยนะครับ โดยข้อมูลระบุว่าบุคคลนี้มีตำแหน่งด้วยนะ เอาเหอะจะให้พูดไหม ไม่ต้องเนาะเป็นนักธุรกิจด้วยนะเพราะเขาพอเราพอไหมเอาประมาณนี้นะ โอเค เหรอ ผมว่าเราไม่ต้องพูดเขาก็ไปเสิร์ชแล้วแหละ เพียงแต่จะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเอง ผมประมาณนี้แหละ พอไหม พอละเหอะ คุณสัมผัสบรรยากาศอึดอัดไหม ตั้งแต่หน้าจอยันหลังจอ แต่เราไม่ได้เอ่ยชื่อ เราก็ไม่รู้เป็นใคร เราไม่ได้อ้างยืนยันผมยังไม่รู้เลยเป็นใคร พี่รู้ว่าเป็นใคร
ไม่รู้ อาจารย์โก้รู้ไหมว่าใครไม่มีใครรู้ เรามาวิจารณ์นายกกันเถอะ คืออันนั้นนี่แบบว่าจะแสดงความกล้าหาญเต็มที่ อ่ะสุดท้ายสุดคุณผู้ชมครับเอฟซีนไฟล์มันก็มีความลึกลับของมันอยู่ ครับ หลากหลายประเด็นนะครับ แต่ที่เราพูดคุยตั้งแต่ต้นรายการอย่างนี้คือทำให้เห็นว่ามันมีความมืดอยู่ในเนี้ยซึ่งมันก็อาจจะมีแรงจูงใจมากพอสำหรับใครบางคนที่ต้องการให้ไฟล์นี้ถูกลืมไป ถูกบิดเบือนไปหมายถึงถูกเบี่ยงเบนไปซึ่งเรากำลังพูดอยู่ถือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่า ครับ ที่ทำสงครามในครั้งนี้ เราก็พยายามที่จะจับต้นชนปลาย มาดูว่าเรามาวิเคราะห์กันว่า แต่มันไม่เจอสักที มันไม่เจอครับ มันไม่เจอสักที เพราะว่าเรายังไม่สามารถที่จะสัมผัสหลักฐานแน่ชัดได้ ว่าอะไรคืออะไร แต่ว่าสิ่งที่เราสัมผัสได้ก็คือ ต้นน่ะกับปลายอ่ะมันมาทางนี้นะ แต่มันยังรัดเข็มขัดไม่ได้ มันยังไม่เข้าเข็ม ด้วยบุคลิกของทรัมป์เองด้วยไงครับ ที่เขาเชื่อว่าเขาเนี่ยคือความจริงที่เหลือทั้งหมดเนี่ยคือเฟกนิวส์เขาถึงตั้งชื่อแพลตฟอร์มเขาว่า Truth Social เพราะว่าสิ่งที่เขาพูดนั่นแหละคือความจริง คือเขาเป็นคอนแมนคนหนึ่งได้นะถ้าอย่างนั้นนะคือตามทฤษฎีของอาจารย์โก้อะถูกไหมฮะก็คือถึงตั้งชื่อว่า Truth Social ไงคนอื่นคุณลองสังเกตสิครับ ทุกคนเฟกนิวส์หมดเขาเชื่อในสิ่งที่เขาพูด คนแรกที่คอร์ดแมนจะต้องหลอกลวงให้ได้ก็คือ ตัวเอง ถูกต้อง ครับ แล้วเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมครับ แต่ผมว่าทั้งสองท่านอาจจะต้องการสิ่งนี้ฮะหลังจากที่เรา เจ็บคอเหรอ หลังจากที่เราเสี่ยงชีวิตเรา ไม่ใช่ปฏิชีวนะของบิลเกตส์ใช่ไหม ไม่ใช่ ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณ พี่ ครับ ครับ อาจารย์โก้ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับ ขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสนะครับ ผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับ มี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับ เม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิเทนกลิ่นองุ่นมะนาว เม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์ครับ เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับ ซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับ เลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับ ขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับเชื่อว่าอาจารย์โก้ต้องการสิ่งนี้มากที่สุดนะตอนนี้ หลังจากที่เราเกือบเป็นลมกันเมื่อกี้นี้นะพี่วีครับขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือยาดมสมุนไพรตามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับแต่ผมขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศนะครับอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเข้ากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณอ้วยอันโอสถครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยครับต่อกันที่ยาท่าตุน้ำขาวเนี่ยฮะยาท่าตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับมาตรฐานสากลนะครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาท่าตุน้ำขาวนะฮะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับยาท่าตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ขอบคุณมากๆครับมอบให้ท่านละ2 ขวดนะครั ขอบบ คุณครับ ขอบคุณมากๆครับต่อกันที่ผงปรุงรสรสหนึ่งครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับผงปรุงรสรสหนึ่งครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำนะฮะหอมอร่อยได้ทันใจครับต้องรสหนึ่งครับนัมเบอร์วันปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ Gourmet Market รวมถึง Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับรสหนึ่งครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงของเรานะครับเพราะฉะนั้นมอบให้กับทั้ง 2 ท่านนะฮะนี่คือผงปรุงรสรสหนึ่งครับขอบคุณมากครับต่อกันที่น้ำปลาแท้ครับน้ำปลาแท้ตาทิพรสครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดนะฮะได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพนะครับได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายนะครับตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada Tops ออนไลน์และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแพ็คและยกลังนะฮะแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสครับขอบคุณมากๆครับทิพรสที่อยู่เคียงข้างทกไม่เถียงครับ
ขอบคุณมากครับ ต่อกันที่ BrainTech Tri-Screen นะครับ จอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันครับ ด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับ เพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันที น้ำหนักเบาและพกพาสะดวกด้วยนะครับ ถ้าท่านสนใจครับมี 2 ขนาดให้เลือกด้วยกัน 14 นิ้วและ 16 นิ้วนะครับ กดเข้าไปที่หน้า Facebook ครับ Facebook Tero Digital Tero Digital นะครับ อย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะครับ รับส่วนลดทันทีเลยนะฮะ 2,000 บาทครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ BrainTech Tri-Screen นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สุดท้ายสุดของวันนี้ฮะ นี่ฮะ ในนี้ไม่มีเอกสาร Epstein File ใดทั้งสิ้นนะ แต่เป็นของ Rare Item นะครับ ของรายการถกไม่เถียงครับ นี่คือกล่องพรีเมียมแบบนี้เห็นไหมครบรอบ 5 ปีของถกไม่เถียงครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ มี 3 ไอเทมที่อยู่นี้ด้วยกันผมขออนุญาตเปิดนะครับ ไอเทมแรกคือเสื้อตัวนี้ครับ นี่ฮะ เป็นเสื้อเบาสบายแต่เนื้อผ้าดีมากเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ระบายอากาศได้ดีนะครับ เสื้อถกไม่เถียงครบรอบถกไม่เถียง 5 ปีนะครับ 5th anniversary นั่นคือของดีเราร่วมทำกับ Grand Sport นะฮะนี่คือของดีเนื้อผ้าดีจริง ๆ นะฮะไม่เชื่ออาจารย์โก้ลองจับพับผ้าเป็นไงล่ะ ผมใส่อยู่ โอเคไหม นิ่มครับ นุ่มครับ โอ้ว้าว เฮ้ย it's good stuff ฮะใน Grand Sport นะแบบนี้ limited edition ด้วยนะฮะนี่สวยงามแบบนี้นะครับของดีนะครับนี่คือไอเทมแรกไอเทมที่ 2 ครับสติ๊กเกอร์ ทินน้อยร้อยอาชีพนะฮะคุณผู้ชมครับนี่เป็นสติ๊กเกอร์หน้าผมสามารถที่จะไปติดนะถ้าอยากให้ตื่นตอนเช้าก็ไปติดที่หน้ากระจกห้องน้ำเจอมาปุ๊บตกใจตื่นเลยนะนี่ฮะหรือจะติดเคสโทรศัพท์มือถือก็ได้เป็นสติ๊กเกอร์แบบดีเลยนะฮะนี่มีทั้งหมด 10 ภาพด้วยกันแล้วก็มีโลโก้นะทั้งถกไม่เถียงทั้งเกมหมาป่าต่างๆอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่คือไอเทมที่ 2 ที่เป็นรายไอเทมและสุดท้ายครับนี่ของดีครับนี่คือเคสใส่ยาดมสมุนไพรตามมังกรทองแล้วเราให้ยาดมทั้งได้เลยนะครับนี่จากอ้วยอันโอสถขอบคุณอ้วยอันโอสถด้วยนะครับเราทำเคสนี้มาขึ้นมาพิเศษเฉพาะการนี้โดยเฉพาะเลยนะครับครบรอบ 5 ปีนะครับยาดมที่ท่านดมแล้วเถียงต่อได้ครับ ยาดมถกไม่เถียงครับนี่ครับขอบคุณมากนะครับนี่ Rare Item ทั้งหมด 3 รายการนี้อยู่ในราคา 799 บาทเท่านั้น Item Rare Item คุ้มค่า Limited จริง ๆ เลยนะครับ ครบรอบ 5 ปี สแกน QR Code หน้าจอนะฮะกล่องสวยงามด้วยนะครับ แล้วยังมีข้อความที่เป็นลายมือของผมด้านในตรงนี้นะครับ ซึ่งลายมือเหมือนเด็กป .2 นะครับ แต่ถ้าท่านอยากให้เขียนข้อความเพิ่มเติม อันนี้เป็นแบบปริ้นนะฮะแจ้งมาด้วยนะฮะนี่คือ Pre-order ใช่ไหม Pre-order เข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวผมเขียนด้วยปากกาลายมือของผมอีกอันหนึ่งให้เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับก็ทักกันเข้ามาครับสแกน QR Code นะฮะคุณผู้ชมครับขอบคุณมากครับกล่องพรีเมียมแบบนี้ถกไม่เถียง 799 บาทนะรายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายนะครับเราจะไปมอบให้กับมูลนิธิบ้านพระพรนะครับมาขอบคุณมากๆนะครับเอาละจบการสนทนาในวันนี้อาจารย์โก้พี่วาริน ครับ เราคงเห็นภาพอะไรชัดยิ่งขึ้นเราก็ไม่รู้นะว่าเลือกตั้งกลางเทอมสหรัฐจะเป็นยังไงแต่ดูทรงแล้ว ไม่ น่าจะ ดูทรงแล้วไม่น่าจะดีสำหรับทรัมป์ ไม่ดีฮะ ไม่น่าจะ ไม่น่า ดีสำหรับ จะ ถ้าสง ไม่ คราม น่าจะ ยิ่งยาวยิ่งไม่น่าดีฮะตอนนี้ก็มี movement no king อะไรแล้วนี่ใช่ไหมฮะ ใช่ใช่ใช่ ออกมาประท้วงกันละ แต่ก็ยังเหลืออีก 2-3 เดือนเราก็ต้องรอดู จะพลิกเกมยังไง รอกันต่อไป ครับ วันนี้หวังว่าคุณผู้ชมคงได้เห็นถึง Epstein File และเข้าใจ Epstein File มากยิ่งขึ้นนะฮะและมันมีความสำคัญอย่างไรกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้บอกนะครับว่าใช้เป็นเหตุผลในการไปโจมตี ครับผม อิหร่านนะครับแต่มันอดคิดไม่ได้ว่ามันมีโอกาส เขาคิดกันอเมริกาเขาก็คิดกันและเราคิดเพิ่มเติมด้วย เราคิดเพิ่มเติม นะครับไม่ต้องไปหานะครับว่าชื่อไทยชื่ออะไรใน Epstein File วันนี้ขอบคุณอาจารย์โก้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่วารินนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ